예, 오늘 호세아 11장 1절부터 4절까지 읽겠습니다. ครับวันนี้เราจะดูในพระคัมภีร์โฮเชยาบทที่11ข้อที่1ถึงข้อที่4นะครับครั้งเมื่ออิสราเอลยังเด็กอยู่เราก็รักเขาเราได้เรียกบุตรชายของเราออกมาจากอียิปต์เรายิ่งเรียกเขามากเท่าใดเขายิ่งออกไปห่างจากเรามากเท่านั้นเขาถวายสัตวบูชาแก่พระบาอัลและเผาเครื่องหอมถวายแก่รูปเคารพอยู่เรื่อยไปแต่เรานี่แหละสอนเอฟราอิมให้เดินเราอุ้มเขาทั้งหลายไว้แต่เขาหาทราบไม่ว่าเราเป็นผู้รักษาเขาให้หายเราจูงเขาด้วยสายมนุษยธรรมและด้วยปลอกแห่งความรักเราเป็นผู้กระทำให้แอกที่ขากรรไกรของเขาเบาลงและเราก้มลงเลี้ยงเขา 1981년도에 제가 대학교 1학년이었습니다. ในปี 1981 ครับนั่นคือปีที่ผมเรียนมหาวิทยาลัยปีหนึ่ง 벌써 이제 한 40년이 지난 것입니다. ผ่านมาแล้วประมาณเกือบ40 ปี 1학년 딱 들어갔을 때 ตอนที่ผมเข้าเรียนปีหนึ่ง 그 학교에서 데모를 무척 많이 했어요. ตอนนั้นที่มหาวิทยาลัยเนี่ยมีการประท้วงกันค่อนข้างบ่อยมากเยอะมาก 학생 휴관이 있는데 거기 이제 옥상에 올라가지고 한 학생이 투신 자살을 했습니다. จะมีเหมือนกับคล้ายๆเป็นเขาเรียกว่าเป็นสภานักศึกษานะครับมีตึกสภานักศึกษาแล้วมีนักเรียนนักศึกษาคนหนึ่งเนี่ยขึ้นไปบนดาดฟ้าแล้วก็กระโดดลงมาฆ่าตัวตายเพื่อประท้วง 정부가 이제 정치를 잘못한다는 거죠. ก็คือเหมือนต่อว่ารัฐบาลว่ารัฐบาลเนี่ยทำการกำลังทำผิดอยู่ 근데 그렇게 자살하려고 하는 학생들이 줄이 서 있대요. แล้วคนที่ต่อคิวเพื่อที่จะยอมเอาตัวตายเนี่ยเยอะมากต่อแถวกัน 자기가 죽고 싶다고 해서 죽는 것도 아니고 คือไม่ใช่ว่าตัวเองอยากจะตายแล้วตายหรือ 그러니까 อะไรนะครับ 자살하니까 자기가 죽고 싶을 때 죽어야 되는데 คือหมายความว่าปกติฆ่าตัวตายเนี่ยคนเราฆ่าตัวตายเมื่อเราอยากฆ่าตัวตายเขาก็ฆ่าตัวตายกันใช่ไหมครับ 그렇게 죽지 않고요. แต่ในกรณีนี้ไม่ใช่อย่างนั้น 데모하는 협회가 있는데 คือจะมีกลุ่มที่เขาประท้วงกันนะครับ 순번을 받아요. แล้วจะมีคิวใครอยากจะแบบยอมเอาชีวิตแรกเนี่ยมันจะมีคิวครับ 그래서 그렇게 자살을 하면 영웅처럼 생각합니다. แล้วใครที่ยอมเสี่ยงก็คือแลกชีวิตเพื่อการประท้วงนั้นเนี่ยทุกคนจะเหมือนเป็นให้เป็นเหมือนวีรบุรุษของกลุ่มนั้นเลย 그 대한민국의 자유를 위해서 자기는 죽는다고 เพราะ 생각합니다. ว่าส่วนคนที่ฆ่าตัวตายเขาคิดว่าก็คือตายเพื่ออิสรภาพของประเทศเกาหลีใต้นั่นเอง 이렇게 학교를 이렇게 등교하려면은 막 등교할 수 없을 정도로 막 그 학생들은 그룹을 짜가지고 막 경찰에게 보도블록을 던지고요. คือตอนผมไปมหาลัยเนี่ยนะครับแทบจะเข้ามหาลัยไม่ค่อยได้นะครับเขาก็จะยืนเรียงแถวกันแล้วก็แบบว่ามีปาอิฐกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับแรงมาก 이제 그 정부에서 이런 이제 정책을 내세웠어요. แล้วสุดท้ายเนี่ยทางรัฐบาลก็เลยออกนโยบายมา 이 학생들이 아직 이 나라를 정확히 모르니까 저렇게 데모를 한다. คือเขาก็คิดกันประมาณนี้ว่าเป็นเพราะว่านักศึกษาเนี่ยเขายังไม่รู้จักประเทศยังไม่รู้จักชาติอะไรมาก 그 학생들을 한 번씩 그 이제 38선 군사 경계선이 있는데 거기 이제 비무장지대를 한 번씩 견학을 한 번씩 갔다 와야 된다. ก็เลยเหมือนกับแนะนำว่าเอาอย่างนี้ละกันที่เกาหลีเนี่ยจะมีเขตพื้นที่เรียกว่า DMZ นะครับ DMC เนี่ยคือเป็นเขตชายแดนระหว่างเกาหลีเหนือกับใต้คิดว่าต้องให้นักศึกษาเนี่ยไปทัศนศึกษาที่นั่นมาสักรอบหนึ่งต่อคน 그 또 그냥 아니고 이제 그 학생들이 전부 그곳에 가서
훈련을 받는 거예요. หมายความว่าทุกคนนักศึกษาทุกคนในตอนนั้นใครเป็นนักศึกษาเนี่ยจะต้องไปที่นั่นครับแล้วเหมือนต้องไปฝึกฝนด้วยไปดูเป็นเหมือนกับทัศนศึกษา 이제 학교별로 이제 날짜를 정해서 이제 거기 그곳에 들어가는 거죠. แล้วให้ทุกมหาวิทยาลัยครับกำหนดวันแล้วก็ไปที่ DMZ 그래서 저도 이제 대학교 2학년 때 그 군사 경계선 DMZ 거기를 한번 가본 적이 있습니다. ซึ่งตอนผมเรียนมหาวิทยาลัยปีที่2ครับผมก็เลยมีโอกาสได้ไปที่ DMZ หรือเขาเรียกว่าเขตชายแดนนะครับก็คือเขตปลอดทหารเกาหลีนั่นเอง 저는 이제 가끔 이제 여기 캄보디아나 미얀마 이제 국경선에 가보면요. ผมเนี่ยนะครับโดยส่วนตัวบางครั้งผมก็จะไปชายแดนระหว่างไทยกับพม่าไทยกับกัมพูชาอยู่หลายรอบ 이게 무슨 경계선인가? ผมคิดในใจนี่เหรอชายแดน 그냥 건너가면 될 수 있을 만큼 그냥 경계선이 เพ 없습니다. ราะว่าชายแดนไม่เหมือนชายแดนเหมือนกับข้ามฝั่งกันได้ง่าย ๆ หรือว่าเอ้ยมันเห็นกันเลยง่าย ๆ ก็เข้าไปได้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ 근데 남한하고 북한은 그렇지 않아요. แต่ถ้าเป็นระหว่างเกาหลีเหนือและใต้เนี่ยไม่เป็นอย่างนั้นเลยครับ 자 여기 이제 노란색 부분이 있는데 ถ้าดูจากภาพจะเห็นโซนสีเหลือง 여기 นะครับ 이게 이제 비무장 지대라고 DMZ라고 말하기도 하는데요. เส้นสีเหลืองนี้เขาจะเรียกสั้นๆง่ายๆว่า DMZ นะครับก็คือเขตปลอดทหารนั่นเอง 4km가 돼요. เขตนี้ทั้งหมดเนี่ยกว้าง 4 กิโล 거기는 아무도 못 들어가요. เขตพื้นที่นี้คือพื้นที่ที่ไม่มีใครสามารถเข้าไปได้ 4km에 이제 경계가 있는 거죠. คือหมายถึง 4 กิโลนี้คือเขตปลอดทหารและไม่มีอะไรเลยเหมือนกับเป็นที่ปลอดคนเลยนะครับ 저기 노란색하고 파란색 그 경계 지점 그 지점에 이제 이 각 북한 군인들이 거기에서 보초를 쓰고 คือเห็นตรงระหว่างพื้นที่สีเหลืองกับสีน้ำเงินใช่ไหมครับพื้นที่สีเหลืองกับสีน้ำเงินตรงเส้นตรงนั้นเนี่ยคือที่ทหารเกาหลียืนเฝ้า แล้วส่วนสีแดงกับสีเหลืองตรงข้างบนนั้นคือเกาหลีเหนือยืนเฝ้านั่นเอง 우리는 이제 어디에 가서 이제 그 군사 경계선을 보느냐면 แล้วพวกเรานักศึกษาเนี่ยไป DMZ เนี่ยคือไปที่ไหน 저기 이제 파란색에 노란색하고 파란색 경계선이 있는데요. คือให้เราไปที่ตรงสีพื้นที่สีน้ำเงินกับสีเหลือง คือตรงเขตที่แบ่งตรงส่วนนั้น 거기서 이제 점선으로 흰 점선으로 쭉 이렇게 그어져 있는 데가 있는데 แล้วเห็นจุดปะสีขาวไหมครับ จุดปะสีขาวตรงแผนที่ทางสีน้ำเงินเนี่ยนะครับ 거기는 이제 민간인들은 못 들어가요. จุดปะสีขาวขึ้นไปเนี่ยเป็นพื้นที่ที่คนทั่วไปธรรมดาเข้าไปไม่ได้ประชาชนทั่วไปเข้าไปไม่ได้ 거기는 누구만 들어가요? เขตพื้นที่สีขาวขึ้นไปใครเข้าไปได้ 군인들만 มี 거기. เพียงแค่ทหารที่อยู่ในนั้นเข้าไปอยู่ในนั้น 근데 ได้ 여기에 이제 이렇게 선을 점선을 이렇게 쭉 그었는데 ที่เป็นจุดปะสีขาวเนี่ยนะครับ 가운데 지점은 아주 가까워요. แล้วเห็นไหมครับมันจะมีจุดหนึ่งเนี่ยอยู่ใกล้กับตรงที่เป็นพื้นที่สีเหลือง 그게 มากเลย 이제 가까운 지점이 5km고요. แล้วจุดที่ใกล้ที่สุดนั้นจะประมาณ 5 กิโลครับ 뭐 이제 산이 있은 그런 지역들은 20km까지도 돼요. แต่ว่าตรงส่วนที่มันกว้างๆดูเยอะๆเนี่ยนั่นคือเป็นเพราะว่ามันมีภูเขากั้นอยู่ประมาณ 20 กิโลได้ 그런 곳에 이제 그 민간인들 통제하는 곳 들어갈 수 없는 곳인데 พื้นที่ตรงนี้คือพื้นที่ที่คนธรรมดาทั่วไปเข้าไปไม่ได้ครับ 이제 저희들은 이제 그 점선하고 이 노란선하고 경계선 거기서 이제 대학생들이 가서 군사 훈련을 이제 받는 거예요. ส่วนนักศึกษาไปที่ไหนไปที่ตรงจุดปะที่ใกล้กับสีเหลืองที่สุดตรงนั้นไปฝึกฝนกับเขาด้วย 진짜 거기에 처음 그냥 산에 이렇게 계속 올라가는데 คือตอนไปเนี่ยนะครับจำได้เลยว่ามันขึ้นภูเขาไปไกล 그냥 มาก 이렇게 เลย 걸어서 올라가는 게 아니고 แล้วไม่ใช่แค่เดินขึ้นไปเฉยๆนะครับ 막 오리걸음 시켜가지고 기합 받으면서 막 맞으면서 이제 거기까지 올라갔던 기억이 แต่จำได้เลยว่าตอนเป็นนักศึกษานะครับเขาก็จะให้เราเดินเป็ดปีนขึ้นภูเขาแบบไต่ภูเขาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็โดนตีไปด้วย 군인들이 왜 그렇게 학생들을 훈련을 시키냐면 คือพวกทหารเขาก็จะฝึกนักศึกษาแบบนั้น 네가 여기서 경계 쓰는 게 얼마나 어려운 줄 모르니까 정신이 없으니까 데모나 하지. คือเหมือนประมาณจะสื่อความหมายว่า พวกเธอเนี่ยไม่รู้นะสิว่าเหนื่อยขนาดไหนตรงเนี้ยเสี่ยงขนาดไหนอันตรายขนาดไหน จึงมัวแต่ประท้วงกันอยู่นั่นแหละ
그러니까 이 군인들은 그 경계선에 24시간 보초를 써야 되는 거예요. คือทหารเนี่ยจะต้องไปปกติจะยืนเฝ้าเขตตรงนั้นนะครับ24 ชั่วโมงตลอดเวลา 밤에요. ตอนกลางคืนเนี่ยนะครับ 이제 그 총을 들고 이제 보초를 쓰면요. จะต้องถือปืนเนี่ย 이제 ยื 그걸 นเฝ้า 이제 민간인 우리 학생들 한 명하고 군인들하고 이제 같이 쓰는 거예요. แล้วช่วงนั้นที่ไปทัศนศึกษาที่นั่นเนี่ยเขาจะให้นักศึกษา1 คนกับทหาร1 คนไปเฝ้าด้วยกันในช่วงนั้น 그래서 진짜 막 처음으로 이제 산에 올라가서 밤에 이제 보초를 쓰는데요. เป็นครั้งแรกในชีวิตที่จะต้องขึ้นไปบนนั้นครับแล้วก็ให้ไปยืนเฝ้าเป็นยามด้วย 진짜 막 그 바람은 쌩쌩 불고요. แล้วตอนนั้นเนี่ยโหลมพัดมาแรงมาก 춥고요. หนาวมาก 저 이제 그 4km 지점에는 거기는 짐승들도 많이 살아요. แล้วช่วงระหว่าง4 กิโลนั้นที่เป็นพื้นที่ว่างเปล่าเนี่ยครับจะมีพวกสัตว์อาศัยอยู่มีอะไรอยู่เยอะ 그리고 또 이제 그 군인들은 우리 학생들에게 겁을 주는 거라. แล้วพวกทหารเนี่ยมันจะชอบแกล้งนักศึกษาเราเหมือน 네가 만약에 보초 쓰다가 졸으면 เขาก็จะบอกว่าถ้าเธอเผลอหลับตอนยืนเฝ้านะ 저 북한 군인이 쪽으로 넘어와가지고 ทหารเกาหลีเหนือมันจะแอบย่องเข้ามา 네 코를 베간다. แล้วมันจะเฉือนเอาจมูกเธอไป 네 귀를 뗀다. และบางคนจะเฉือนเอาหูเธอไป 진짜 학생 때 처음으로 그런 데 가서 이제 보초를 쓰다가 보니까 คือเป็นช่วงนักศึกษาครับแล้วไปยืนเฝ้าแบบเนี้ยเป็นครั้งแรกในชีวิต 진짜 두려워요. รู้ไหมครับว่ากลัวมากเลย 그래도 그때는 뭐 이제 군인이 옆에 있으니까 แต่ตอนนั้นยังดีที่มีทหารยืนคู่กันนะครับ 별로 두렵지 않은데요. มันก็เลยไม่ค่อยน่ากลัวเท่าที่คิด 제가 이제 그렇게 한번 분사 경계선 거기서 이제 보초를 한번 쓰고 그런 이제 한번 가서 본 것밖에 없었죠. 그때 대학생 때는요. คือตอนนั้นตอนเป็นนักศึกษาเนี่ยแค่ได้ไปเหมือนทัศนศึกษานั่นแหละครับก็คือไปได้ลองเผชิญลองดูเฉยๆแค่ไปยืนครั้งเดียวเอง 근데 이제 4년이 지나가지고 หลังจากนั้นพอเรียนจบครับก็คือผ่านไป4 ปี 내가 이제 군인으로서 이제 군인이 됐을 때요. ผมก็ได้เป็นทหารจริงๆใช่ไหมครับ 그 지점에 가서 진짜 우리가 큰 이제 다리를 만들고 그런 공사를 한 적이 있어요. ผมเนี่ยก็จะเป็นทหารทางวิศวะคือเราก็จะต้องไปสร้างสะพานแถวนั้นไปทำอะไรอย่างนี้ผมกองหน่วยของผมก็ไปที่นั่นแล้วเพื่อไปช่วยสร้างสะพาน 근데 이제 낮에는 일하고요. แล้วตอนช่วงกลางวันเนี่ยเราก็ทำงานครับ 밤에는 이제 보초를 쓰는. ช่วงตอนกลางคืนเขาก็ให้เราเนี่ยไปเฝ้าเวรเหมือนกันไปเฝ้าเป็นยาม 지금 한 내 기억에 한 1년을 거기서 살았던 것 같은데. แล้วผมจำได้ว่าตอนนั้นผมไปอยู่ที่นั่นประมาณ1 ปี 그냥 대학생 때 한 번 이제 그냥 보러 가는 거 하고 ตอนผมเป็นนักศึกษาแค่ไปทัศนศึกษาคือไปยืนแค่ครั้งเดียวไปดูอะไรแค่ครั้งเดียว 거기서 실제로 한 1년을 살 때하고는 กับตอนที่ผมไปอยู่ที่นั่น1 ปีจริงๆเนี่ย 진짜 전혀 다르죠. โหมันต่างกันลิบลับเลยครับ 진짜 그 민간 통제선 안에서 이제 우리가 보초를 쓰고 공사를 할 때요. ตอนที่เราจะต้องไปช่วยก่อสร้างด้วยไปยืนเป็นเวรเฝ้าเข้าเวรด้วยเนี่ยคือมันเป็นพื้นที่ที่ไม่มีคนทั่วไปมาเลยนะครับ 그 저녁에 이제 한 보통 우리 쫄병들 이제 밤이죠. 밤 새벽 2시나 3시, 4시 이런 사이에 이제 잠을 깨워가지고 보초를 쓰라고 하는데 แล้วช่วงที่เป็นตอนกลางคืนตอนเช้ามืดนะครับประมาณตี 2 ตี 3 ตี 4เราก็จะต้องตื่นเข้าเวรสลับกันนะครับ 처음으로 그런 곳에 이제 보초를 쓸 때요. ตอนช่วงแรกเลยที่ไปยืนเข้าเวรกับเขาเนี่ย 진짜 두렵더라고요. รู้ไหมครับกลัวมากเลยครับ 진짜 막 밤에 북한 군인들이 쳐들어와가 죽일 것 같은 생각. กลัวมันจะมีความคิดเข้ามาเยอะมากว่าเฮ้ยคนเกาหลีเหนือมันจะแอบเข้ามาตอนไหนเนี่ยมันจะเข้ามารอบสังหารเราหรือเปล่าอะไรอย่าง 진짜 นี้ 바람이 쌩쌩 불으면요. แล้วตอนลมพัดมาเย็นๆแบบหนาวมาก 사람 เนี่ย 발자국 소리인지 바람 소리인지 구분을 บางทีล 못하니까 มพัดเนี่ยเราก็แยกเสียงไม่ออกด้วยว่าเฮ้ยเสียงคนหรือเปล่า หรือเสียงลมหรือเสียงอะไร 쫑고 쓰는 거예요. แล้วมันแบบบางทีขนหัวลุกมากเลยครับ 졸 수 있겠습니까? คิดว่าตอนนั้นหลับได้ไหมครับ 그런 상황이 되면 졸 수 있을까요? อยู่ในสภาพนั้นเนี่ยหลับไม่ลงครับ 절대 못 졸아요. ไม่มีทางหลับได้เลย
야, 그렇게 이제 거기서 보초를 쓸 때를 제가 종종 기억하는데 บางทีผมย้อนกลับไปนึกถึงช่วงเวลานั้นที่เคยเข้าเวรที่นั่น 깊은 산 속에요. คือมันเป็นภูเขาอย่างเดียวเลยภูเขาลึกมาก 밤 3시, 2시, 3시 이런 때 혼자 그 산에 서 있어 봐요. ตอนกลางคืนประมาณตีสองตีสามลองคิดดูว่าเราไปยืนอยู่กลางภูเขาคนเดียว 그때 얼마나 두렵습니까? ดูน่ากลัวขนาดไหนครับ 제가 이제 그런 기억이 있는데 นั่นก็คือความทรงจำของผม 근데 이제 제가 오늘 왜 이런 얘기를 ทำ 시작했느냐면 ไมผมจึงเริ่มต้นโดยเล่าเรื่องนี้ครับวันนี้ 이 체로키라는 부족이 있답니다. คือมันจะมีชนเผ่าหนึ่งครับที่ชื่อว่าเชอร์คีนะครับ 체로키라는 부족이요. 지금 이제 어디 살고 있는 부족이냐면 ชนเผ่านี้เขาอาศัยอยู่ที่ไหนตอนนี้ 이제 미국 그 인디안들 ก็คือเป็นสหรัฐอเมริกาครับชาวอินเดียนแดงนั่นเอง 이제 이런 족속들이 이제 체로키 족속들인데요. คือชนเผ่านี้เขาเรียกกันว่าเชอร์คีนะครับซึ่งอยู่แถวที่อยู่ในสหรัฐอเมริกา 이 사람들은 깊은 이렇게 산 속에 살고 있어요. พวกเขาก็จะอยู่ในภูเขาเหมือนกันอยู่ในภูเขาลึกเลย 자, 어른들이야 뭐 말을 타고 뭐 깊은 산 속에 가는 게 두렵지 않은데요. คือถ้าเป็นผู้ใหญ่เนี่ยเขาก็ขี่ม้าด้วยเข้าภูเขาเข้าป่ามาหลายครั้งก็ไม่น่ากลัวเท่าไหร่ 근데 이제 남자들이 성이식을 할 때 แต่พวกเด็กผู้ชายตอนที่เขาจะต้องเขาเรียกว่าผ่านช่วงบรรลุนิติภาวะเขาจะมีพิธี 그때 이제 어떤 의식이 있느냐면 เขาจะมีพิธีกรรมครับ 그 자기 아들을 데리고 깊은 산 속에 들어가 가지고 คือจะต้องพาลูกของตัวเองเข้าไปในป่าในภูเขาลึก 혼자만 놓고 ๆแล้วทิ้งเขาไว้ในนั้น 그 밤을 하룻밤을 거기서 살아남으면 แล้วถ้าสมมุติว่าเอาตัวรอดจากตอนกลางคืนวันนั้นได้คืนหนึ่ง 그게 남자라는 거예요. นั่นคือลูกผู้ชายตัวจริงนั่นเอง 알겠습니까? เข้าใจใช่ไหมครับ 거기에서 막 두려워 가지고 막 울고 집으로 돌아온다. ถ้าสมมติกลัวมากๆเลยร้องไห้หนีกลับมาบ้านหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง 그러면 뭐가 남자가 아닌 อ 거예요. ย่างนี้คือเขาไม่นับว่าเป็นลูกผู้ชาย 그 ละ 성인이 아닌 거예요. ก็ไม่นับว่าเป็นผู้ใหญ่ คือไม่นับว่าเป็นผู้ชายที่เป็นผู้ใหญ่ 이제 그런 이제 밤에 혼자 깊은 산 속에 하룻밤을 지내야 진짜 성인이 된다는 จะต้อ 겁니다. งผ่านกลางคืนในภูเขาลึกๆเลยเป็นเวลาหนึ่งคืนเต็ม 자, 깊은 산 속에서 ๆในภูเขาลึกครับ 혼자 한 이 새벽 2시, 3시 됐을 때 ประมาณสักตีสองตีสามคนเดียวเนี่ย 막 바람이 쌩쌩 불어와요. แล้วลมก็พัดแรงมากด้วยนะครับช่ว 그러면 ง 막 นั้น 잎사귀가 막 흔들리는데 แล้วตอนนั้นใบไม้มันแบบว่าโบกไปมาเนี่ย 그때 막 어떤 생각을 합니까? รู้ไหมครับมันจะมีความคิดเกิดขึ้น 누가 갑자기 나 칼을 들고 나와서 나를 죽이는 거 아닌가? บางทีก็จะมีความคิดเกิดขึ้นว่าเฮ้ยจะมีใครมาทำร้ายเราหรือเปล่า มีมีดลอยมาหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ 아니면 갑자기 뭐 사자가 나타나는 거 หรื 아니야? อบางทีอาจจะเกิดความคิดอย่างนี้ว่าเฮ้ยเดี๋ยวสิงโตจะโผล่มาหรือเปล่า 곰이 나타나가지고 나를 딱 달려들어가 찢어 먹어버리는 ห 거 รืออยู่ 아닌가? ดีๆอาจจะหมีโผล่มาเข้ามาตะปบเราฉีกเนื้อของเรา 그 밤에 얼마나 두렵겠습니까? คือกลางคืนช่วงนั้นมันน่ากลัวมากเลยครับ 이제 그때요. แล้วตอนนั้นเนี่ย 혹시 막 갑자기 눈을 뜨고 도망갈지 모르니까 ก็กลัวว่าจะลืมตาขึ้นมาแล้ววิ่งหนี 이 아버지는 그 아들에게 이렇게 이 눈을 가리는 가리막을 채우는 거예요. คุณพ่อหลายคนเนี่ยจะใช้ผ้าปิดตาหรืออะไรสักอย่างมาปิดตาลูกเอาไว้ 그러니까 뭐 눈도 뭐 밤이니까 아무것도 볼 수도 없지만은 คือตอนกลางคืนยังไงก็มองอะไรไม่เห็นอยู่แล้วในภูเขา 그런데도 이제 눈 가리개를 이제 가려버리는 거예요. แต่ก็เอาผ้าปิดตามาปิดด้วย 그러니까 막 눈 뜨고 어디도 뭐 도망갈 수도 없고 คือเพื่อไม่ให้สามารถวิ่งหนีไปไหนได้นะครับ 그 밤에 바람 소리 또 짐승이 우는 소리 ตอนกลางคืนทั้งเสียงลมเสียงสัตว์ป่าที่ร้อง 그때는 어떤 생각이 들어요? ตอนนั้นเกิดความคิดแบบไหนรู้ไหมครับ 밤이 영원히 될 것 같은. คือจะรู้สึกเหมือนกลางคืนเนี้ยจะยาวนานตลอดไป 아플 때는 그렇잖아요. เหมือนตอนเราป่วยอะครับ 밤이 막 그렇게
안 지나갈 것 같은 그 두려움이 있을 때 คือ 있죠. ช่วงเวลากลางคืนเนี่ยครับกลางคืนตอนเราป่วยเนี่ยเราจะรู้สึกเหมือนว่ามันยาวนานมากรู้สึกเมื่อไหร่จะเช้าสักทีมันจะไม่ผ่านไปเลยเหรอ 자, 이 체로키 남자 성인이 그 깊은 산속에 있을 때 밤이 지나가지 않을 것 같은 두려움. คือความกลัวตอนนั้นของชนเผ่าเชอร์คีที่อยู่กันในนั้นเพื่อที่จะทำผ่านขั้นตอนการเป็นผู้ใหญ่ต้องไปอยู่ที่นั่นมันมีความกลัวเยอะมากเลยครับ 자, 근데 이제 새벽이 됐어요. พอถึงช่วงเช้ามืด 눈에는 잘 안 보이지만 อาจจะมองไม่เห็นด้วยตา 그 해가 떠가지고 แต่แดดเริ่มส่องเข้ามา 나무 사이로 햇빛이 막 비쳤을 때 ส่องเข้ามาครับในระหว่างต้นไม้ 그 상황이 됐을 때요. พอถึงจุดนั้นเนี่ยนะครับ 이제 눈 가리우개를 벗을 수 있는 거예요. ตอนนั้นเนี่ยจะสามารถถอดผ้าปิดตาออกไปได้ 그때 살짝 뭐 이제 햇빛이 비치면서 풀이 보이고 숲이 보이고 나무가 보이는데 แล้วตอนที่แสงมันลอดเข้ามาทางพวกต้นไม้ เริ่มเห็นหญ้าเห็นอะไรต้นไม้ต่างๆ เริ่มเห็นทุกอย่าง 그때 얼마나 막 기뻤겠습니까? ตอนนั้นจะรู้สึกดีขนาดไหนครับ 근데 분명히 나무 같은 것은 움직이지 않는데 ทั้งที่ต้นไม้พวกนี้มันก็ไม่ได้ขยับไปไหน 근데 나무 같은 것이 뭐가 하나 딱 보이는 거예요. แต่ก็เห็นอะไรบางอย่างครับที่คล้ายๆต้นไม้ 밤새도록 눈을 이제 감고 있고 가리막으로 했기 때문에 이렇게 가리막을 벗어도 잘 이제 눈이 정확히 안 보이는 거예요. คือปิดตามาทั้งคืนเลยนะครับแล้วพอเอาผ้าปิดตาออกแล้วจะมองเนี่ยตอนแรกจะมองไม่ค่อยเห็น 뭐 나무야? แล้วก็เอ้ยต้นไม้เหรอ 뭐 이상한 게 있는 거예요. แล้วก็จะเห็นอะไรบางอย่างอยู่ตรงหน้า 또 자세히 보니까 ก็สังเกตดู 나무가 아니고 ปรากฏว่าไม่ใช่ต้นไม้ 자기 아빠였는 거예요. แต่จะมีคุณพ่อยืนอยู่ตรงนั้น 그러니까 실제로는 아빠가 옆에 밤새도록 같이 있었던 거죠. คือที่จริงแล้วเนี่ยพวกนี้เนี่ยคือคุณพ่อเนี่ยจะเฝ้าอยู่ด้วยตลอดทั้งกลางคืนครับ 근데 밤에는 정확히 안 보이니까 แต่ว่าตอนกลางคืนเนี่ยไม่เห็น 어떤 생각을 했겠어요. จะคิดยังไงครับ 아버지가 나를 버리고 간 거야? จะคิดว่าอ๋อพ่อทิ้งเราไปแล้วแหละ 아버지가 나를 미워하는 거 아니야? พ่อเกลียดเราหรือเปล่าเนี่ย 아버지에 대한 미움 จะมีความเกลียดต่อพ่อ 그 마음이 더 컸겠죠. จะมีใจที่รู้สึกเกลียดพ่อเกิดขึ้นในช่วงเวลานั้น 어른이 되는 게 이렇게 힘든 거야? โหการเป็นผู้ใหญ่มันยากขนาดนี้เลยเหรอ 많은 생각을 그는 했던 거죠. 밤새도록. ช่วงกลางคืนนั้นเนี่ยจะคิดอะไรเยอะมาก 근데 자기 생각과 다르게 แต่จริงๆแล้วแตกต่างจากความคิดของเขา 아버지는 떠나지 않았어요. คุณพ่อไม่ได้จากไปไหนไกล 근데 เลย 자기 생각에서 아버지가 자기를 버리고 갔다고 생각을 했기 때문에 แค่ในความคิดของเขาเขาคิดว่าพ่อเนี่ยทิ้งไปไหนกลับบ้านไปแล้วไปไกลแล้ว 아버지를 무척 원망했죠. ก็คงจะบ่นต่อว่าพ่อเยอะมาก 진짜 햇빛이 비치고 แต่พอแสงเริ่มส่องเข้ามา 아버지를 정확히 봤을 때 แล้วพอลืมตาขึ้นมาเห็นคุณพ่อตรงหน้า 그 밤이 그 경험하기 전에 아버지를 생각하는 거하고 คือคุณพ่อที่เขาคิดตลอดจินตนาการตลอดตอนช่วงกลางคืนที่ผ่านมา 근데 진짜 해가 다시 떠서 정확히 아버지를 다시 만났을 때하고 กับคุณพ่อที่ได้เจอตอนเช้าตอนที่ได้เห็นหน้าคุณพ่ออย่างชัดเจนในตอน 전혀 เช้า 다른 아버지로서 이제 그 마음에 새로 새겨지는 거예요. จะได้จดจำคุณพ่อในอีกแบบหนึ่งที่แตกต่างกันมากเลยครับ 이제 그게 체로키 성인식이라는 거죠. นี่ก็คือพิธีการเป็นผู้ใหญ่ของชนเผ่าเชอร์กี้ 그것처럼요. เช่นเดียวกันครับ 제가 왜 오늘 이런 얘기를 하느냐. ผมพูดเรื่องนี้เพราะว่า 이 레위기 26장에 보면 ถ้าเราดูในพระคัมภีร์เลวีนิติบทที่ 26 นะครับ 26장 36절 읽겠습니다. เลวีนิติบทที่ 26 ข้อที่ 36 นะครับ 36절하고 37절 읽겠습니다. ข้อที่ 36 และ 37 นะครับ ส่วนพวกเจ้าทั้งหลายที่ยังเหลืออยู่ เราจะให้เขามีใจอ่อนแอในแผ่นดินของศัตรู จงเสียงใบไม้แห้งปลิวจะทำให้เขาหนี และเขาจะหนีเหมือนคนหนีจากดาบ
และเขาจะล้มลงทั้งที่ไม่มีคนไล่ติดตาม เขาจะสะดุดซึ่งกันและกัน เหมือนคนหนีดาบทั้งที่ไม่มีคนตามมา และเจ้าจะไม่มีกำลังต่อต้านศัตรูของเจ้า 여기에 이런 말이 있어요. ในนี้จะมีเขียนไว้บอกว่า 대적의 땅에 들어가 있을 때는 너희들이 마음이 약해진다는 거죠. บอกว่าตอนที่เข้าไปอยู่ในแผ่นดินของศัตรู ใจเนี่ยจะอ่อนแอลง 밤에 있으면요. ถ้าเราอยู่ในช่วงเวลากลางคืน 마음이 약해져요. ใจของพวกเราจะอ่อนแอลงครับ 근데 사실 그 밤에 뭐 짐승이 그를 향해서 달려온 것도 아니고 แต่ที่จริงแล้วตอนกลางคืนนั้นก็ไม่ได้มีสัตว์ป่ามาหาเขาทำร้ายเขา 막 바람 소리 뭐 잎사귀 소리 그게 뭐 사람이 달려오는 소리처럼 막 들려질 때가 있는데 บางทีก็ได้ยินเสียงเหมือนใบไม้หรือลมแต่ได้ยินเป็นเสียงคน 근데 실제로는 뭐 누가 칼을 들고 자기에게 달려오지 않는데 달려오는 것처럼 생각하는 마음이 있어요. จะมีจิตใจเกิดขึ้นครับว่าจะมีคนเอาดาบเอามีดมาแทงทั้งๆที่ไม่ได้มีใครเลย 자 여기서도 그랬어요. ในเหตุการณ์ตรงนี้ก็เหมือนกัน 너희들이 대적의 땅에 갔을 때는 เมื่อตอนที่พวกเธอเข้าไปในแผ่นดินของศัตรู 마음이 약해져가지고 ใจจะอ่อนแอ 바람에 불린 잎사귀 소리에도 แม้กระทั่งกับเสียงใบไม้ที่ลมพัดปลิว 뭘로 생각한 거예요? ก็จะคิดว่ายังไงครับ 적군이 나를 향해서 칼을 들고 막 쳐들어온다고 생각을 하고 ก็จะคิดว่าศัตรูเนี่ยถือดาบมาเพื่อที่จะมาฟันเรา 막 도망가는 거예요. เราก็รีบวิ่งหนีครับ 칼을 들고 나를 향해서 쫓아오는구나. ถือดาบมากำลังจะไล่ฟันฉันแล้ว 그 생각을 믿으니까 ก็จะเชื่อความคิดแบบนี้ 두려움이 온 마음에 가득하다는 거죠. จึงทำให้ใจของเขานั้นเต็มไปด้วยความกลัวนั่นเอง 그래서 서로 죽이는 거예요. จึงทำให้ฆ่ากันเอง 적군은 없는데 ทั้งที่ไม่ได้มีศัตรู 자기 생각에서 แต่ในความคิดตัวเอง 죽이는 거예요. ฆ่ากันเองนั่นเอง 이 체로키 남자들도 อย่างผู้ชายในชนเผ่าเชอร์กี้ 깊은 산 속에 혼자 있을 때 ตอนที่พวกเขาอยู่ในภูเขาคนเดียว 바람 소리가요. เสียงลมพัดมาเนี่ย 누가 적군이 나를 향해서 막 칼을 들고 오는 소리로 들리는 거예요. ได้ยินเป็นเสียงเหมือนกับโหต้องมีศัตรูเข้ามามันกำลังจะมาจู่โจมเราแล้ว 그래서 자기를 죽일 것 같은 생각. มีความคิดว่ามันจะฆ่าเรา 그 생각을 믿으니까 แล้วเราก็จะเชื่อความคิดนั้น 무척 마음이 약해져가지고 จะทำให้ใจของคนเรานั้นอ่อนแอลง 두려움 มาก 속에 빠져가서 จมอยู่ในความกลัว 스스로 죽는다는 겁니다. แล้วตายเอง 많은 사람들이 ที่จริงแล้วคนมากมายครับ 이런 생각 속에 살고 있다는 겁니다. ที่กำลังใช้ชีวิตกันอยู่ในความคิดเช่น 이 นี้ 세상은 โลกนี้ครับ 대적의 땅에서 사는 것처럼 사람들이 조그마한 어려움만 들어오면 เราเองก็คล้ายๆกับใช้ชีวิตอยู่ในแผ่นดินของศัตรู ซึ่งมีความยากลำบากเล็กๆน้อยๆเข้ามา 두려움이 가득해가지고 ก็ทำให้พวกเรามีความหวาดกลัวเต็มไปหมด 스스로 그냥 자살해 버리는 แล้ว 거예요. หลายครั้งคนก็ฆ่าตัวตายไปเลย 자, 뭐 대학교에 떨어졌다. บางทีสอบเข้ามหาลัยไม่ได้ 아니면 친구가 날 버렸다. หรือเพื่อนทิ้ง 아니면 애인이 날 버렸다. หรือแฟนทิ้ง 아니면 암에 걸렸다. หรือเป็นโรคมะเร็ง 자, 이런 것들은 สิ่งเหล่านี้ครับ 밤에 있을 때는 무척 두려워요. ตอนเวลากลางคืนเนี่ยมันจะดูน่ากลัวมาก 하나님이 없는 사람에게는 무척 두려운 일인 거예요. คือสำหรับคนที่ไม่มีพระเจ้าแล้วเนี่ยมันเป็นสิ่งที่น่ากลัวมาก 야, 이제는 내가 죽는구나. โอ้ตอนนี้ฉันต้องตายแล้ว 자, 병에 걸렸을 때, สมมุติว่าเป็นโรคครับ 특히 암에 걸렸을 โดยเฉ 때 พาะถ้าคนเป็นโรคมะเร็ง 어떤 생각이 듭니까? มักจะมีความคิดเกิดขึ้นแบบไหนครับ 우리는 태국 사람은 특히 뭐라고 생각해요? โดยเฉพาะคนไทยมักจะคิดว่า 탐추어 다이 추어죠. สงสัยทำชั่วได้ชั่ว 아, 내가 병에 걸린 거 โอ้ 보니까 ที่เราเป็นโรคแบบเนี้ย 내가 그 전에 죄를 많이 져서 그래. สงสัยเป็นเพราะว่าที่ผ่านมาเราทำผิดไว้เยอะ 넌 이제 이 병으로 죽을 거야. เธอคงต้องตายด้วยโรคนี้แน่ๆเลย 넌 저주받은 거야. เธอเนี่ยถูกแช่งสาปแน่ 네가 악한 짓을 했으니까 이 병에 걸린 거지. ๆก็เธอเคยทำชั่วไว้ไงถึงได้เป็นโรคแบบนี้ 넌 이제 죽어. เธอตายแน่ๆเลย 그 생각을 믿으니까 ก็จะเชื่อความคิดแบบนี้ 더 두려운 거예요. ทำให้ยิ่งกลัวเข้าไปใหญ่เลยครับ
죽음이 그의 마음속에 들어와 가지고 ความตายเข้ามาในจิตใจของเขา 그걸 믿어버리는 거예요. แล้วก็เชื่อไปแล้ว 밤에 되면 พอถึงเวลากลางคืน 그런 생각에 이끌리는 거예요. ก็จะได้แต่ถูกลากไปตามความคิดเช่นนั้น 저도 진짜 아까 우리 이제 한국의 DM 그 군사 경계선 그런 지점에 가서 이제 보초를 가지고 섰을 때 ผมเองตอนที่ผมช่วงเป็นนักศึกษาไปเฝ้ายืนเฝ้าเวรกับเขาที่นั่นเนี่ยนะครับที่ดีเอ็มซัน 내가 군인이 돼서도 거기 가서 보초를 쓴 적이 있어요. ตอนเป็นทหารเองก็เคยไปเฝ้าเช่นเดียวกัน 진짜 바람 불고 바람이 막 잎사귀가 막 날릴 때요. คือช่วงเวลาที่ลมพัดมาตอนใบไม้ปลิวเนี่ย 진짜 막 북한의 군인이 막 쳐들어와 가지고 내 코를 벨 것 같은 จะ 생각. รู้สึกมีความคิดอย่างนั้นจริงๆครับเหมือนรู้สึกว่าทหารเกาหลีเหนือจะมาแล้วจะมาทำร้ายเราจะมาเอามีดเฉือนเอาจมูกเราไปอะไรอย่างนี้ 그러니까 잠을 못 자요. แล้วมันนอนไม่ได้เลยครับ 막 진짜 이 머리가 쫑긋쫑긋 서요. แล้วขนหัวลุกมากเลย 두려움이 막 그 마음에 가득한 거예요. ความกลัวจะเต็มอยู่ในใจครับ 사단은 우리에게 มาสตาน 우리가 병 걸렸을 때, เมื่อตอนที่เราเป็นโรค 우리가 실수했을 때 ตอนที่เราผิดพลาด 그런 생각을 믿게 합니다. มันจะชอบทำให้เราเชื่อความคิดพวกนี้ 근데 사실은 낮에 보면은 ทั้งที่จริงแล้วถ้ายืนในตอนกลางวัน 바람 소리인데 เราก็จะรู้สึกว่าอ๋อเสียงลม 밤에는 뭐예요? แต่ตอนกลางคืนจะรู้สึกยังไงรู้ไหมครับ 그 소리가 เสียงนั้นเนี่ยนะครับ 바람 소리가 아니고 จะไม่ใช่เสียงลม 막 적군이 말을 타고 오는 것 같은 생각. แต่เป็นความคิดเกิดขึ้นว่าโอ้โหมีศัตรูบุกมาแน่ๆเลยมันต้องขี่ม้ามาแน่ๆเลย 적군이 나에게 막 칼을 휘두르는 것 같은 ศั 생각. ตรูจะเอาดาบมาฟันเราแน่ๆเลย 똑같은 바람 소리지만 ทั้งต่อให้เป็นเสียงเดียวกันก็ตามนะครับ 낮에를 바람 소리를 들으면은 แต่เสียงลมในตอนกลางวัน 아니면 낮에 애인하고 벤치에 앉아가지고 바람 소리를 들으면 โดยเฉพาะถ้าสมมุติว่าเราไปเดทกับแฟนไปตอนกลางวัน แล้วก็มีลมพัดวิวๆลมพัดมาเนี่ยนะครับ 노래 소리 들려요. บางทีได้ยินเป็นเสียงเพลงเลยด้วยซ้ำ 에? 그러겠지. ใช่หรือเปล่าครับ 바람 소리가 노래 소리 들릴 수 있어. เสียงลมอาจเป็นเสียงเพลงที่ไพเราะก็ได้ 누구 하고 있을 때? ตอนอยู่กับใครครับ 애인하고 อยู่ 있어. กับแฟน 근데 밤에 แต่ตอนกลางคืน 혼자 있을 때는 ตอนอยู่คนเดียวเนี่ย 바람 소리가 뭐예요? เสียงลมเป็นเหมือนอะไรรู้ไหมครับ 칼 소리 เสีย 들리는. งดาบเลยครับ 똑같은 바람 소리지만 ทั้งที่เสียงมันก็เหมือนกันนะครับ 밤에는 칼을 들고 오는 소리로 들리고 ตอนกลางคืนทำไมได้ยินเป็นเสียงดาบมาล่ะครับ 낮에는 노래 소리를 들릴 수도 있다는 ส่วน 겁니다. ตอนกลางวันอาจจะได้ยินเป็นเสียงเพลงก็ได้ 자, 제가 오늘 여기까지 설명한 이유는요. ที่ผมอธิบายจนถึงจุดนี้ก็เพราะว่า 자, 호세아 11장으로 넘어가겠습니다. เราลองข้ามไปที่พระคำโฮเชยากลับไปดูนะครับ 자, 여기서 뭐라고 했느냐면 ในนี้ 11장 1절에 ในโฮเชยาบทที่11ข้อที่1เขียนไว้นะครับ 이스라엘을 어렸을 때 내가 사랑하여 내 아들 애굽에 불러내었거늘 ครั้งเมื่ออิสราเอลยังเด็กอยู่ เราก็รักเขา เราได้เรียกบุตรชายของเราออกมาจากอียิปต์ 근데 여기 2절에 뭐라고 써 있느냐? ในข้อที่2ตรงนี้เขียนไว้ว่าอะไรครับ 선지자들이 저를 부를수록 저희는 점점 멀리 이제 가는 거예요. เรายิ่งเรียกเขามากเท่าใด เขายิ่งออกไปห่างจากเรามากเท่านั้น 그러면서 멀리 가서 뭘 섬깁니까? ออกห่างไกลออกไปเรื่อยๆ แล้วปฏิบัติอะไรครับ 바알을 섬기고 บอกว่า 우상을 พระ 섬깁니다. บาอันครับ 자, 이게 뭐와 같으냐면 แล้วนี่มันเหมือนอะไร 내 마음이 어렸을 때 ตอนที่ใจของเรายังเล็กอยู่ 내가 믿음의 세계를 잘 พูด 몰랐어. ง่ายๆคือตอนที่เรายังไม่ค่อยรู้จักโลกแห่งความ 내가 เชื่อ 예수님의 사랑을 정확히 못 깨달았을 ตอนที่ 때 เราไม่ค่อยเข้าใจถึงความรักของพระเยซูอย่างชัด 아직 เจน 예수님을 만나기 전에 คือก่อนที่เราจะได้พบความรักพระเยซู 우리는 병에 걸리면 ตอนนั้นตอนที่เราเป็นโรคเนี่ย 어떤 นะครับ 생각을 하느냐면 เราจะคิดยังไงรู้ไหมครับ 이제 하나님 나 버렸어. อ้ายสงสัยพระเจ้าทิ้งเราแล้ว 난 저주받은 거야. สงสัยเราโดนแช่งสาป
병에 걸리는 것이 어떻게 보면 바람 소리에 불과해요. ทั้งที่จริงๆแล้วการเป็นโรคป่วยอะไรบางอย่างก็เหมือนเสียงลมนั่นแหละครับ 근데 밤에 속한 사람들은 แต่ใครที่อยู่ในเวลากลางคืน 저 적군이 칼을 들고 나에게 온다고 생각하기 때문에 จะคิดว่าเหมือนศัตรูที่ถือดาบมา 두려움이 마음에 가득한 거예요. เพราะฉะนั้นความกลัวจะเต็มอยู่ในใจในตอนนั้น 그러니까 스스로 죽는 거예요. สุดท้ายก็เลยตายเองนั่นเองครับ 자, 여기서 무슨 얘기냐면 ในนี้เรื่องนี้หมายความว่าอะไร 저희를 부를 때 ตอนที่เรียกพวกเขา 부를 때 하나님이 뭘로 ตอนนั้น 부르냐면 พระเจ้าเรียกยังไง 병을 통해서 บางครั้งอาจจะเรียกด้วยโรค 불러요. พระองค์เรียกครับ 근데 그들은 하나님이 그렇게 나를 병을 통해서 하나님의 사랑을 가르쳐 주려고 나를 부른다는 마음이 없고 แต่คนจะไม่ค่อยมีจิตใจว่าอ๋อพระเจ้ากำลังเรียกฉันด้วยความรักอยู่ 그때면 더 멀리 가는 거예요. แต่ยิ่งถึงเวลานั้นก็ยิ่งออกห่างไกล 하나님은 병을 줘가지고 พระเจ้าบางครั้งให้โรค 하나님과 가까이 오게 하려고 하는데 เพื่อที่จะให้เข้ามาใกล้มาหาพระเจ้า 이들은 병이 생기면 แต่ว่าถ้าพวกเขาเป็นโรคหรือ 더 อะไร 멀리 가는 거예요. กลับยิ่งออกไปห่างไกลจากพระเจ้า 병을 준 거 보니까 อ๋อเนี่ยดูสิพระเจ้าให้ 하나님이 โร 나를 ค 미워한 สงสัย 거야. เป็นเพราะพระเจ้าเกลียด 그 เรา 생각을 믿는 거. คนมักจะเชื่อความคิดแบบนี้ 그게 뭐예요? นั่นคืออะไรครับ 바알을 섬기는 거. นั่นก็คือปฏิบัติพระบาอันนั่นเอง 그게 우상을 섬기는 นั่น 거예요. ก็คือการปฏิบัติรูปเคารพนั่นเอง 밤에 어떤 바람 소리를 들으면 ตอนที่ได้ยินเสียงลมในเวลากลางคืน 적군이 나를 향해서 달려오는구나. ศัตรูกำลังบุกเข้ามาหาฉันแล้ว 그 생각을 믿잖아요. เหมือนที่คนเชื่ออย่างนี้ 그 생각을 믿고 하나님과 더 멀리 가는 거예요. คือเชื่อความคิดแบบนี้แล้วยิ่งออกไปห่างไกลจากพระเจ้านั่นเอง 근데 이 성경은 뭐라고 했느냐면 แต่พระคัมภีร์บอกว่ายังไงครับ 자 3절에서는 ในข้อที่3 그러나 내가 에브라임에게 걸음을 가르치고 내 팔로 안을지라도 แต่เรานี่แหละสอนเอฟราอิมให้เดินเราอุ้มเขาทั้งหลายไว้ 그들은 내가 저들을 고치는 줄 알지 못하더라. แต่เขาหาทราบไม่ว่าเราเป็นผู้รักษาเขาให้หาย 그들을 안아가지고 คือได้อุ้มเขาไว้ 고치고 있습니다. กำลังจะรักษาเขา 근데 생각에서는 แต่ในความคิด 하나님 나를 버렸다고 คือ 생각하는 거예요. อ๋อพระเจ้าทิ้งฉันแล้ว 자, 체로키 그 남자들은 เหมือนกับพวกเด็กผู้ชายชนเผ่าเชอร์กี้ 밤에 혼자 버려져 있을 때 ตอนที่พวกเขาถูกทิ้งไว้ตอนกลางคืนคนเดียว 이제 아버지가 나를 버렸구나. ก็คิดว่าอ๋อคุณพ่อทิ้งฉันแล้ว 깊은 산 속에 있는데 แล้วก็เหมือนอยู่ในป่าลึกในภูเขา 야, 이제 짐승이 나를 잡아먹는구나. สงสัยสัตว์จะต้องมาฆ่าฉันกินฉันแน่ๆเลย 두려움이 마음에 가득한 거예요. ก็มีความกลัวเต็มอยู่ใน 그 ใจ 생각을 믿으니까 เพราะว่าเชื่อความคิดแบบนั้น 잠을 못 잤죠. จึงทำให้นอนหลับไม่ลง 근데 그렇게 바람이 불고 밤이 깊어지고 있을 때 แต่ในช่วงเวลาที่ลมพัดมาแล้วกำลังดึกกำลังมืดมาก 아버지는 그와 함께 있었어요, ๆ 없었어요? ตอนนั้นจริงๆแล้วมีคุณพ่อเฝ้าอยู่ไหมครับ 있었어요. คุณพ่อก็เฝ้าเขาอยู่ 가까이 있었어요. อยู่ใกล้เขาด้วย 근데 가까이 있다고 믿어요, 안 믿어요? แต่เชื่อไหมครับว่าอยู่ใกล้ 안 믿는다는 ไม่เชื่อ 겁니다. นั่นเอง 우리는 뭘 믿어요? พวกเรามักจะเชื่อยังไงครับ 생각을 믿는 거라요. เชื่อความคิดของเรา 내가 이제 죽겠구나. เราตายแน่ๆเลย 조금 전에 이제 까이자님 간증을 했는데 เมื่อสักครู่ซิสเตอร์ไก่ออกมาให้ครับ 어제 나한테 전화 와가지고 เมื่อวานโทรมาหาผม 너무 아파가지고요. บอกว่าโอ้ป่วยหนักมากๆปวดมากๆเลย 교회 못 가겠어요. ไปโบสถ์ไม่ไหวค่ะ 아니 그 지금 이제 산소 호흡기로 이제 호흡을 하고 있는 ป 거예요. กติเขาก็จะใช้ออกซิเจนครับเขาก็จะใช้เพื่อช่วยหายใจ 아니 왜 산소 호흡기를 씁니까? ผมก็เลยถามเขาว่าใช้เครื่องออกซิเจนทำไม 죽을 것 같으니까. เขาก็คือเป็นเพราะว่ากลัวจะตาย 호흡을 못 하니까 กลัวว่าจะหายใจไม่ได้ 산소 호흡기를 쓰는 것이 당연한데 ก็ใช่ครับมันก็อาจจะใช่ที่ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ 산소 호흡기를 써가지고 두려워가지고 막 계속 그 산소 호흡기를 쓰면 แต่ถ้าสมมุติว่าเราใช้เครื่องออกซิเจนแบบเนี้ยครับแล้วต้องใช้เรื่อย 조금 호흡은 숨쉬고 오래 조금 살지는 ๆ 몰라도 โอเคครับมันอาจจะช่วยทำให้เราหายใจได้ดีขึ้น แล้วอาจจะได้อยู่นานขึ้นอีกนิดหนึ่ง
두려움은 마음에서 끝나지를 않는 แต่ค 거예요. วามกลัวก็เต็มอยู่ในใจแล้วไม่เคยสิ้นสุดเลย 산소호흡기 써가지고 5년 사는 거나 โอเคจะใช้เครื่องออกซิเจนแบบนี้ แล้วมีชีวิตต่ออีก 5 ปี 산소호흡기 떼고 5분 사는 거나 หรือคุณจะเอาเครื่องออกซิเจนนี้ออก แล้วก็อยู่ไปอีกประมาณ 5 นาที 사람들 생각에서는 차이가 있을지는 몰라도 ในความคิดของคนเราอาจจะมีความแตกต่างครับ 하나님 앞에서는 แต่ต่อหน้าพระเจ้าแล้วเนี่ย 똑같아요. มันก็คล้ายๆกันนั่นแหละ 5분 사는 거나 จะ 5 นาที 5년 사는 จะ 거나 5 ปี 그러면 5년 살 동안에는 무척 고통스러운 거라 แต่ช่วง 5 ปีนั้นที่เหลืออยู่ก็ใช้ชีวิตแบบทรมาน 두려움이 มาก 떠나지를 않는 เต็มไปด้วย 거예요. ความกลัวตลอด 5 ปี 차라리 그렇게 살 ถ้า 바에는 จะใช้ชีวิตแบบนั้นเนี่ย 빨리 죽자. ตายก็ตาย 죽자 하고 그냥 산소호흡기를 떼고 แล้วก็เอาเครื่องออกซิเจนออก 하나님을 의지한다면 แล้วก็ใช้ชีวิตโดยที่พึ่งพาพระเจ้า 하나님이 힘을 줄 겁니다. ถ้าอย่างนั้นพระเจ้าก็ให้กำลัง 그러면 ได้ 죽음을 이길 수 있을 ถ้าอ 겁니다. ย่างนั้นก็จะเอาชนะความตายได้ 근데 사람들은 그런 지혜가 없는 거예요. แต่คนไม่ค่อยมีสติปัญญาครับ 산소호흡기를 쓰면은 뭐 살 것 같은 생각을 할지는 몰라도 คนอาจจะคิดครับโอ้ถ้าใช้เครื่องออกซิเจนแบบนี้เราจะได้รอดมีชีวิตไง 조금 더 살겠지요. ครับอาจจะมีชีวิตนาน 차라리 อีกนิ 그렇게 ดนึง 살 바에는 แต่จะมาใช้ชีวิตแบบนั้นเนี่ย 차라리 죽는 게 낫다. ถ้าอย่างนั้นตายก็ค่าเท่ากันแหละครับ 하나님 의지 한번 하고 ถ้าอย่างนั้นลองพึ่งพาพระเจ้าสักครั้งหนึ่ง 차라리 죽자. แล้วยอมตายก็ตาย 근데 성경은 뭐라고 그래요? พระคัมภีร์บอกว่ายังไงรู้ไหมครับ 죽고자 하면 살 것이고 คนที่จะเสียชีวิตจะได้ชีวิต 살고자 하면 죽는다. คนที่พยายามจะได้เอาชีวิตรอดก็จะ 내가 막 เสียชีวิต 살으려고 하면 เราพยายามเอาตัวรอดครับ 죽음이 더 나에게 가까이 와요. แต่กลายเป็นว่าความตายยิ่งเข้ามาใกล้เรามากขึ้น 차라리 이렇게 살 바에는 ถ้าจะใช้ชีวิตแบบนั้นเนี่ย 죽자 เคตายก็ตาย 하고 하나님을 의지하고 나가면요. แล้วพึ่งพาพระเจ้าก้าวออก 거기에 ไป 누가 계십니까? ที่นั่นมีใครอยู่ครับ 하나님이 ที่นั่นมี 계십니다. พระเจ้าอยู่ 내가 죽어야 될 죽음 ความตายที่เราจะต้องตาย 예수님이 대신 พระเย 죽으셔요. ซูได้ตายแทนฉันแล้ว 죽으셨다는 믿음을 가지면 เมื่อมีความเชื่อว่าตายแทนฉันแล้ว 사망을 이길 수 있는 힘이 생깁니다. จะมีกำลังที่จะเอาชนะความตายได้ 근데 사람들이 이걸 안 믿는다는 แต่ 거예요. คนไม่เชื่อสิ่งนี้ 자, 이게 3절이 바로 그런 얘기입니다. ข้อที่3เนี่ยครับหมายถึงอย่างนั้น 하나님이 에브라임을 걸음을 가르치고 그를 안아주고 있습니다. พระเจ้าเนี่ยได้สอนเอฟราอิมให้เดินแล้วอุ้มเขาทั้งหลาย 근데 ไว้ 그는 자기를 고친다고 생각 안 하는 แต่พว 거야. กเขาหารู้ไหม่ว่ากำลังรักษาพวกเขา 병을 줘가지고 คือให้โรค 하나님을 믿는 발걸음을 하나하나 가르치고 있습니다. แล้วพระเจ้าก็กำลังสอนที่จะเดินก้าวเดินไปเพื่อโดยการเชื่อพระเจ้า 말씀을 어떻게 믿는지 จะเชื่อพระคำยังไง 하나하나 가르쳐서 말씀을 믿는 믿음으로 발을 걷고 걸어갈 수 있는 길을 가르쳐 주는 พระเจ้า 거예요. กำลังสอนเส้นทางให้เดินสามารถก้าวไปสู่ความเชื่อได้ทีละก้าว 근데 사람들은 그 하나님이 마음에 없기 때문에 แต่เป็นเพราะคนเราไม่มีพระเจ้าอยู่ใน 병이 ใจ 생기면 พอเป็นโรคปุ๊บ 이렇게 내가 죽겠구나. ฉันจะต้องตายอย่างนี้แน่ๆเลย 그 생각을 믿어요. ก็จะเชื่อความคิดแบบนี้ 그러면서 하나님과 계속 스스로 멀어지는 거예요. แล้วก็ยิ่งห่างไกลออกจากพระเจ้าเองเรื่ 이 อย 성경은 지금 뭐라고 말했습니까? ๆพระคัมภีร์นี้กำลังบอกอะไรครับ 그를 여기서 걸음을 가르치고 ในนี้บอกว่าได้สอนเอฟราอิมให้เดิน 팔로 그를 안아서 고치고 แล้วก็ 있습니다. อุ้มเขาทั้งหลายไว้แล้วรักษาเขา 근데 뭐라고 말합니까? แต่กลับพูดว่าอะไรครับ 고치는 줄 알지 못하는. ในนี้บอกเขาหาทราบไม่ว่ารักษา 지금 하나님이 고치고 있어요. ทั้งที่พระเจ้ารักษาอยู่ 근데 자기 생각을 믿으니까 แต่พอเชื่อความคิดตัวเอง 나는 암으로 죽어. ฉันตายด้วยโรคมะเร็งแน่ 그 ๆ 생각을 믿으니까 เพราะเชื่อความคิดแบบนี้ 생각대로 죽는 거예요. จึงตายตามความคิดนั่นเอง 말씀을 믿으면 ถ้าเชื่อพระค 그 죽음도 이길 수 있는 힘이 생기는데 ำก็จะมีกำลังที่จะเอาชนะความตายนั้นได้ด้วย 사람들은 생각을 믿기 때문에 แต่เป็นเพราะว่าคนเชื่อความคิด 하나님과 계속 멀어지는 거예요. จึงยิ่งออกห่างไกลไปจากพระเจ้า 하나님과 멀어지면 ยิ่งออกไปไกลห่างจากพระเจ้า 뭐와 멀어지는 겁니까? คือกำลังออกไปไกลจากอะไรครับ 생명과 멀어지는 거예요. ไกลจากชีวิตนั่นเอง 예수님이 그랬어요. พระเยซูตรัสว่า 나는 길이요 진리요 생명이라고 그랬어요. เราเป็นทางนั้นเราเป็นความจริงเราเป็นชีวิต 예수님이 생명이에요. พระเยซูคือชีวิตครับ 근데 사람들은 생각을 믿기 때문에 แต่เพราะว่าคนเชื่อในความคิด 병이 생기면 พอเป็น
โรคป่ 생각을 วย 따라서 갑니다. ก็จะติดตามความคิดไป 그러니까 더 멀어지는 거예요. แล้วก็ยิ่งห่างไกลออกไปอีก 근데 하나님은 병을 줘가지고 แต่พระเจ้าได้ทรงให้อา 예수님과 การป่วย 가까이 가게 하기 위한 기회였습니다. เป็นโอกาสที่เราจะได้เข้าไปใกล้กับพระเยซู 쉽게 얘기하면 พูดง่ายๆก็คือ 사단은 우리에게 병이 생길 때마다 ทุกครั้งตอนที่เราป่วยมาสตานก็จะบอกว่า 너를 저주한 거야. เนี่ยสาปแช่งเธอแล้ว 그 생각을 믿게 해요. ก็จะให้เชื่อความคิดแบบนี้ 근데 진짜 하나님의 마음을 안 사람들은 แต่ถ้าเป็นคนที่รู้ใจของพระเจ้าจริง 아, 이 병을 통해서 ๆอ๋อโดยผ่านทางโรคนี้ 하나님의 사랑을 내가 경험할 수 있겠구나. เราจะได้สัมผัสได้ประสบการณ์จากความรักของพระ 이제 เจ้า 하나님의 사랑을 볼 수 있는 기회가 โอ้นี่เป็นโอ 됐다. กาสที่ฉันจะได้เห็นความรักของพระเจ้า 그러면서 기쁨으로 하나님을 의지하고 나가면 แล้วได้ก้าวออกไปด้วยใจที่ยินดีที่จะพึ่งพาพระเจ้า 분명히 살아난다는 ที่อย่างนั้น 겁니다. จะต้องมีชีวิตแน่นอน 근데 사람들이 이런 하나님을 안 믿고 แต่เป็นเพราะคนไม่เชื่อในพระเจ้าเช่นนี้ 생각만 믿는 거예요. และเชื่อเพียงแค่ความคิด 자 이제 오늘 아침에도요. เช้าวันนี้ 제가 이제 새벽 4시 반에 이렇게 일어나가지고 ผมตื่นขึ้นมาตอนประมาณตีสี่ครึ่ง 성경을 읽습니다. แล้วก็อ่านพระคัมภีร์ครับ 이제 우리는 한 5시 정도 되면 ช่วงเช้าตอนตีห้าทุก 이제 เช้า 우리 ทุก 현지 เช้า 사역자들하고 사모님들하고 ผู้รับใช้และสมุนิมคือของเราทุกคน 이제 209호실인가? ก็จะไปห้อง 209 ใช่ไหมครับ 거기서 모였어요 이제. ไปรวมกันทุกเช้า 기도회를 해요. แล้วก็อธิษฐานร่วมกัน 그러면 이제 집사모님도 자기 사라죠. 사라를 방에다 놓고 와서 기도해요. สมุนิมจิ๊บเองก็จะลูกของเขาเนี่ยที่อยู่ที่ห้องก็คือซาร่าแล้วก็ลูกของเขาจะอยู่ที่ห้องแล้วก็มาอ 그러니까 ธิษฐานด้วยกัน 우리가 209호에서 성경 공부를 아니 새벽 기도회를 하는데 อย่างตอนเช้ามืด2ห้อง2เราไปรวมตัวกันที่ห้อง 209 집 방은 몇 배예요? 207호나 뭐예요? แล้วก็ห้องของสมุนิมจิ๊บอยู่ห้องไหนครับ 206 송순 호기예요. 206 옆에 방. อยู่ใกล้ๆกันอยู่ข้างๆกันนิดเดียว 그리고 이제 제 며느리는 ส่วนลูกสะใภ้ผม 3층에 있는데 อยู่ชั้น 3 ห้องชั้น 이제 3 애들을 다 놓고 ทุกคนก็จะปล่อยลูกตัวเองเอาไว้ 방에다가 ใน 이렇게 ห้อง 놓고 ก็จะทิ้งลูกไว้ในห้องนะครับ 209호에 모여가지고 แล้วก็มารวมตัวกันที่ห้อง 기도를 해요. 209 แล้วก็อธิษฐานกัน 한 새벽 5시 10분 되니까 ประมาณสักตี50 นาที 누가 울어요. จะได้ยินเสียงคนร้อง 근데 누가 우는지는 잘 구분을 못해요. บางทีก็ไม่รู้ครับว่าใครร้องอยู่ 근데 엄마만 알아요. แต่คุณแม่เขาจะรู้กันทุกคน 딱 울으면은 พอร้องปุ๊บ 누구 울음소리 잘 몰라요. ผมก็ไม่รู้ใครร้องเนี่ย 주가 오나 เสียงจูโฮเหรอ 주애가 오나 주예เหรอ 사라가 หรือ 오나 ซาร่า 잘 아빠가 아니고 엄마가 아닌 사람 잘 구분을 못해요. ใครที่ไม่ใช่คุณพ่อหรือคุณแม่ก็แยกไม่ค่อยออกครับ 근데 엄마는 정확히 알아요. แต่พอแม่ได้ยินเสียงปุ๊บรู้ชัดเจน 막 울을 시작할 때 딱 일어나. คือพอเสียงร้องเริ่มสตาร์ทปุ๊บลุกแล้ว 한 5시 10분 정도 되니까 ประมาณสักตี50 นาที 집이 딱 일어나가다가 วันนี้ก็เห็นจิ๊บลุกปุ๊บ 그래 한 5시 반 정도 ประมาณ 되니까 ตีห้าครึ่ง 주 엄마가 딱 일어나. แม่จูโฮลุกปุ๊บ 엄마는 자기 아이 울음소리를 빨리 알아들어요. คุณแม่ก็จะฟังเสียงลูกตัวเองเร็วมาก 근데 사실은요 아이들이 우는 게 แต่ที่จริงแล้วที่ลูกร้องเนี่ย 지금 이 건물 안에 엄마 아빠가 다 있는데 จริงๆ เด็กๆเนี่ยครับคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ได้อยู่ไกลอะไรที่ไหนเลยอยู่ในอาคารเดียวกันเลย 근데 딱 일어나고 보니까 แต่พอตื่นขึ้นมาปุ๊บ 자기 눈에 없는 거라. ไม่ได้อยู่ในสายตา 그러니까 막 울어요. ก็เลยร้องใหญ่เลย 그게 애죠. นั่นคือเด็กใช่ไหมครับ 어른은요 แต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่ล่ะครับ 일어나가지고 ตื่นขึ้นมา 아무도 없어도 ไม่มีใครเลย 여기 사람 같이 많이 살고 있네. ก็ไม่ได้คิดอะไรก็มีคนในอาคารเยอะแยะไป 근데 아이는요 แต่ถ้าเป็นเด็กครับ 자기 눈만 믿어요. เขาจะเชื่อแต่ตาตัวเอง 눈을 딱 쓰는 순간 พอลืมตาขึ้นมาปุ๊บ 자기 눈에 아빠가 없다. ถ้าในสายตาเขาไม่เห็นคุณพ่อ 엄마가 없다. ไม่เห็นแม่ 그러면 울어요. ก็จะร้องทันที 근데 엄마가 뭐 집이 자기 사라 아들을 버리고 도망갔습니까? แต่ถามว่าแล้วสมุนิมจิ๊บเนี่ยเขาทิ้งซาร่าหรือศิลาลูกของเขาแล้วหนีไปหรือเปล่าครับ 신라네 갑자기. อ๋อลืมชื่อลูกศิลาชื่อลูกของเขาชื่อศิลานะครับ 자, 신라가 울어요. ศิลาเขาร้องไห้ใช่ไหมครับ
엄마가 도망갔어요? ถามว่าคุณแม่หนีไปไหนหรือเปล่าครับ 아빠가 도망갔어요? คุณพ่อหนีไปไหนหรือเปล่า 근데 자기 눈에 안 보이니까 แต่เพราะว่ามองไม่เห็นในสายตา 버리고 ตัวเอง 도망갔다고 믿는 거예요. ก็คิดว่าทิ้งแล้วก็หนีไปแล้ว 그러니까 우는 거예요. ก็เลยร้องไห้นั่นเอง 그런 것처럼 เช่นเดียวกันครับ 우리는 병이 걸렸을 때 ตอนที่เราเป็นโรคหรือป่วย 어떤 생각을 합니까? เรามักจะมีความคิดแบบนี้ 하나님 나를 อ๋อ 버렸어. พระเจ้าทิ้งฉันแล้ว 그 생각을 เรา 믿으니까 ก็จะเชื่อความคิดแบบนี้ 두려운 거예요. เราก็เลยกลัวครับ 근데 하나님은 우리를 버린 적이 แต่ 없습니다. ที่จริงแล้วพระเจ้าไม่เคยทิ้งเรา 자, 성경을 다시 보겠습니다. เราดูในพระคัมภีร์นิดหนึ่งครับ 자, 시편 121편을 보겠습니다. ในสดุดีบทที่121ครับ 1절부터 3절까지 먼저 읽겠습니다. ข้อที่1ถึงข้อที่3นะครับ ข้าพเจ้าเงยหน้าดูภูเขา ความอุปถัมภ์ของข้าพเจ้ามาจากไหน ความอุปถัมภ์ของข้าพเจ้ามาจากพระเจ้า ผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก พระองค์จะไม่ให้เท้าของท่านพลาดไป พระองค์ผู้ทรงอารักขาท่านจะไม่เคลิ้มไป 자, 여기 3절에 보면 ในข้อที่3นะ 여호와께 ครับ 너로 실족지 않게 하시며 그랬어요. พระองค์จะไม่ให้เท้าของท่านพลาดไป 근데 우리는 잘못 걸어가다가 แต่บางทีเรา 넘어지면 รู้สึกว่าเราเดินไปแล้วเผลอสะดุดล้ม 나를 버렸구나. ก็คิดละว่าทิ้งฉันแน่เลย 나는 못 일어나. ฉันลุกไม่ขึ้น 내가 แน่ 어떻게 암을 이기겠나. ฉันจะเอาชนะโรคมะเร็งได้ยังไง 나못 이겨. ฉันชนะไม่ได้หรอก 이제 너 죽어. ตายแน่ 우리는 그 생각을 믿는 ๆเราก็ 거예요. จะเชื่อความคิดแบบนี้ครับ 내가 보는 대로 판단하는 거. ก็จะตัดสินไปตามที่เราเห็นนั่นแหละ 자, 아이가 새벽에 5시에 일어났습니다. เหมือนเด็กอะครับ ตื่นขึ้นมาตอนประมาณเช้ามืดตีห้ากว่า 자기 눈에 방에 엄마가 없어요. แล้วเขาก็ไม่เห็นคุณแม่ในห้องของเขาในสายตาของเขา 울어요. เขาก็ร้องไห้ 근데 엄마가 그를 버리고 도망간 게 아니에요. แต่ที่จริงแล้วแม่เขาก็ไม่ได้หนี 그 เขาไป 옆에 ไหน 옆에 방에 있습니다. ก็อยู่ห้องถัดไปจากเขาแค่2 ห้อง 그것처럼 เช่นเดียวกันครับ 우리가 어떤 병에 걸렸다. เมื่อเราป่วยเป็นโรค 그럼 우리는 어떤 생각을 믿어요? เราก็มักจะมีความคิดเชื่อว่า 내가 범죄해가지고 하나님이 나를 버린 거야. สงสัยฉันไปทำผิดอะไรมาพระเจ้าถึงได้ทิ้งฉัน 나를 미워하는 거야. พระเจ้าคงจะเกลียดเรา 그 แล้วแน่ 생각을 เลย 믿고 ก็จะเชื่อความคิดแบบนี้ 넘어졌는 거예요. แล้วก็ล้มลงไป 근데 여기 성경에는 뭐라 그래요? แต่พระคัมภีร์กลับบอกว่า 너를 실족하지 않게 하겠다. จะไม่ให้เท้าของท่านพลาดไป 그 누가 그렇게 하지 않게 하겠다는 ใคร 겁니까? ครับที่จะไม่ทำให้เท้านั้นพลาด 하나님이 너를 실족하지 않게 할 거다. พระเจ้าจะทำให้เท้านั้นไม่พลาด 근데 우리는 내가 실족한 것 같아요. แต่พวกเราจะรู้สึกว่าเราพลาดไปแล้ว 그 생각을 믿으니까 เพราะว่าเราเชื่อความคิดแบบนี้ 막 적군이 칼을 들고 나에게 쳐들어오는 것 같은 생각을 믿는 เราก็ 거예요. จะเชื่อความคิดว่าศัตรูเนี่ยเขาถือดาบบุกเข้ามาหาเรานั่นเอง 근데 실제로는 แต่ที่จริงแล้ว 눈을 떠서 보니까 เมื่อเราลองลืมตาขึ้นมาดู 하나님이 가까이 계셨던 거예요. พระเจ้าก็อยู่ใกล้แค่นี้เอง 하나님이 일으켜 주고 계셨던 พ 거예요. ระเจ้าก็เราได้พยุงเราให้ลุกขึ้น 하나님이 나를 고쳐 주고 계셨던 พระ 거예요. เจ้าก็ได้คอยรักษาเรา 하나님이 나를 안고 계셨던 พระเจ้า 거예요. ได้คอยอุ้มชูเราไว้ 하나님이 손이 너무 크니까 เพราะว่ามือของพระเจ้าแขนพระเจ้าอาจจะใหญ่มาก 자기는 감각을 못 하고 있는 거죠. ซึ่งสัมผัสไม่ได้เลย 그러니까 자기 눈에 안 보이니까 แล้วก็ไม่ได้เห็นในสายตาของตัวเอง 막 울고 있습니다. จึงร้องไห้อยู่ครับ 우리 인생이 그러는 거예요. ซึ่งชีวิตของพวกเราเป็นอย่างนั้น 내가 내 인생도 가만히 생각해 봤어. ผมเองได้ย้อนกลับไปดูชีวิตของ 내가 ผม 구원을 받고 1년이 됐을 때 หลังจากที่ผมได้รับการชำระบาปได้รับความรอดผ่านไปได้1 ปี 자전거를 타고 이제 큰 도로에 ผมก็ 나가서 ปั่นจักรยานครับออกไปที่ถนนใหญ่ 막 그 8차선 큰 도로였는데 เป็นถนนใหญ่มากเลยครับประมาณ8 เลน 이제 빨간불이 켜서 다 섰습니다. 차들이. แล้วรถทุกคันก็จอดเพราะติดไฟแดง 파란불이 딱 들어오자 แต่พอไฟเขียวปุ๊บ 막 오토바이는 쫙 하고 มอ 나가고 เตอร์ไซค์ก็แว่นออกไป 막 자가용도 빨리 가는데 รถเก๋งก็ไปอย่างรวดเร็ว 나는 자전거를 탔는데 ส่วนผมขี่จักรยานอยู่ 막 페달을 밟으려고 하니까 ผมก็พยายามถีบจักรยาน 페달이 고장 났어요. แต่พอจะถีบเนี่ยปรากฏว่า
มันเสียครับ 그래서 막 페달을 보면서 막 페달을 밟는데 ผมก็พยายามถีบไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็มองว่ามันเกิดอะไรขึ้น 우리 자전거 조금씩 가요. แล้วจักรยานมันก็เดินหน้าไปทีละนิดเรื่อย 근데 한참 가고 있는데 ๆ ไปอยู่สักพักหนึ่งครับ 먼저 갔던 자가용이 รถเก๋งรถยนต์ที่ไปก่อนล่วงหน้าผม 길거리에 손님을 내려주려고 세웠는데 เขาก็จอดด้านข้างเพื่อที่จะให้คนอีกคนหนึ่งลง 나는 그게 안 보이니까 แต่ผมไม่ได้เห็นข้างหน้า 막 자전거를 막 더 빨리 달리기 페달을 밟고 막 빨리 가려고 ผม 하다가 ก็พยายามเหยียบครับพยายามเหยียบให้เร็วเพื่อที่จะไปได้เร็วๆนะครับ 그 앞에 자가용이 서 있는 줄 모르고 แล้วผมก็ไม่ได้มองข้างหน้าไม่รู้ว่ารถจอดอยู่ด้านหน้า 들이받았어요. แล้วก็พุ่งเข้าชนเต็ม 그러면서 그 뒷반바가 다 부서지고 ๆกันชนข้างหลังรถคันนั้นก็พังเละหมด 내 자전거도 부서지고 ส่วนจักรยานที่ผมขี่อยู่ เละ ก็เละด้วย 내가 이 트렁크에 딱 받아가 이 턱이 받아가지고 ส่วนผมเองเนี่ยลอยไปชนกับกระบะท้ายรถนะครับ 이빨이 세 개가 부러졌는 거. แล้วก็กลายเป็นว่าฟันข้างหน้าสุด3 ซี่หักครับ 아 그때 그 순간 ช่วงเวลานั้นตอนนั้น 어떤 เนี่ย 생각을 하냐? ผมคิดยังไงรู้ไหมครับ 하나님이 날 버렸구나. คิดอย่างเดียวเลยพระเจ้าทิ้งเรา 나 이제 이렇게 이빨도 부러져가지고 장가는 가겠나? ฟันหักแบบนี้จะแต่งงานได้ยังไง 야 이거 어떻게 치료하나? จะรักษายังไงเนี่ย 야 이제 내 인생은 망했는 거야. ชีวิตฉันล้มเหลวทั้งชีวิตแล้ว 그런 생각을 하고 คือคิดอย่างนี้จริงๆครับ 밥도 못 먹고 학교도 못 กิน 가고 ข้าวก็ไม่ได้ ไปมหาลัย 한 ก็ไม่ได้ 3일 동안 이불을 둘러쓰고 운 적이 있습니다. แล้วผมนอนคุมโปงอยู่ที่ห้องเนี่ยครับเป็นเวลา3 วันเต็ม 자 그런 생각을 하다가 ๆจากที่ผมกำลังคิดแบบนั้นอยู่ 이 말씀을 봤어요. ผมก็ได้อ่านพระคัมภีร์ครับ 이 시편 121편 แล้วเจอสดุดีบทที่121นี้ 여기에 뭐라고 썼습니까? ซึ่งเขียนไว้ว่าอะไรครับ ในข้อที่ 이스라엘을 지키는 자는 졸지도 아니하고 주무시지도 않아. 4 ดูเถิดพระองค์ผู้ทรงอารักขาอิสราเอลจะไม่ทรงหลับสนิทหรือนิทรา 7절에 보니까 ข้อที่ 7 ครับ 여호와께서 나를 지켜 모든 환란을 명쾌하고 네 영혼을 지키시리로다. พระเจ้าทรงอารักขาท่านให้พ้นภัยอันตรายทั้งสิ้นพระองค์จะทรงอารักขาชีวิตของท่าน 여호와께서 너의 출입을 지금부터 영원까지 지키시리. พระเจ้าจะทรงอารักขาการเข้าออกของท่านตั้งแต่การบัดนี้สืบไปเป็นนิจ 하나님이 나를 영원토록 อ๋อ 지켜주시겠구나. ที่จริงแล้วพระเจ้าปกป้องอารักขาฉันไปจนนิรันดร์ 근데 내가 왜 이렇게 슬퍼하고 두려워했지? แต่ทำไมเราเศร้าแล้วเรากลัวขนาด 내 นี้ 생각을 믿고 있었던 เพราะว่าเราเชื่อความคิดของเรา 내가 นี่ 말씀을 딱 마음에 들어오면서부터 ตั้งแต่วันนั้นที่พระคำเริ่มเข้ามาในใจผม 거기서 일어날 수 있었던 거예요. ผมลุกขึ้นมาครับ 그러면서 다시 생각해 봤습니다. แล้วก็คิดดูใหม่ 내가 그때 땅을 보고 가다가 사고가 났지. แล้วผมก็เริ่มคิดอ๋อตอนนั้นผมมัวแต่มองพื้นนี่ 자, 그때 이제 골로새서 말씀을 이제 하나님 보여줬어요. ตอนนั้นพระเจ้าให้ผมได้คิดถึงพระคำโคโลสีครับ 이 골로새 3장인데요. พระคำโคโลสีบทที่ 2절에 보면 3 ข้อที่ 2 위의 ครับ 걸 생각하고 땅의 걸 생각하지 마라. จงเอาใจใส่สิ่งที่อยู่เบื้องบนไม่ใช่สิ่งซึ่งอยู่ที่แผ่นดินโล 이는 ก 너희가 죽었고 너희 생명이 그리스도와 함께 하나님 안에 감추어 있느니라. เพราะว่าท่านได้ตายแล้วและชีวิตของท่านซ่อนไว้กับพระคริสต์ในพระเจ้า 그때 하나님이 그런 교통사고를 나게 한 것은 อ๋อตอนนั้นที่พระเจ้าให้ผมได้เกิดอุบัติเหตุ 나를 쳐다보지 말고 เพื่อไม่ให้ผมมองที่ตัวผมที่แผ่นดิน 하나님을 바라보게 하는 거. และให้มองไปที่พระเจ้านี่ 이걸 가르쳐 주려고 พระเจ้าอยากสอนสิ่งนี้ 교통사고를 나게 했구나. จึงได้ให้เกิดอุบัติเหตุนี้นี่ 이제 나는 죽었는데 จริงๆเราตายแล้ว 내가 죽었다고 믿지 않으니까 แต่เป็นเพราะผมไม่เชื่อว่าเราตายแล้ว 내가 그렇게 두려워하고 있었는 거예요. แล้วก็กลัวอยู่อย่างนั้น 그 염려 속에 내가 빠져 있었던 거예요. ผมจมอยู่ในความกังวลกระวายแบบ 이제는 นั้น 나는 죽었고 แต่ผมตายแล้วนี่ 내 안에 예수 그리스도가 산다. แต่เป็นพระเยซูคริสต์ในตัวผมที่มีชี 그럼 วิตอยู่ 예수 그리스도가 나의 인생을 다 책임져 ที่อย่างนั้นพระเย 주시지. ซูคริสต์ก็ต้องรับผิดชอบชีวิตของผมทั้งหมดสิ 내가 걱정할 게 뭐가 있나? ผมจะเป็นห่วงเรื่องอะไร 그 마음이 딱 그러니까 พอมีใจแบบนี้ปุ๊บ 한 3일 동안 밥도 안 먹고 막 울고 있다가 ทั้งที่ตลอดช่วง3 วันนั้นไม่ได้กินข้าวแล้วร้องไห้อยู่ 힘이 생기면서 กับเริ่มมีแรงครับ 딱 일어났어. เราก็ลุกขึ้นมา 신기한 어떤 힘이 생기는 มัน 겁니다. แปลกมากครับ มันรู้สึกมีกำลังครับ 우리가 하나님을 바라보면 เมื่อตอนที่เรามองไปที่พระเจ้าเนี่ยนะครับ
놀라운 힘이 생깁니다. มันเกิดกำลังขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์มาก 그래서 성경은 말합니다. 이사야 40장을 다시 พ 읽겠습니다. ระคัมภีร์จึงบอกครับในอิสยาห์บทที่ 자, 30절 40 ข้อที่ 30 นะครับ 29절 읽겠습니다. ข้อที่ 29 ก่อนนะค 피곤하는 รับ 자에게 능력을 주시고 무능한 자에게 힘을 더하시나니 พระองค์ประทานกำลังแก่คนอ่อนเปลี้ยและแก่ผู้ที่ไม่มีกำลังพระองค์ทรงเพิ่มแรง 소년이라도 피곤하고 곤비하며 장정이라도 넘어지고 자빠지되 แม้คนหนุ่มๆจะอ่อนเปลี้ยและเหน็ดเหนื่อยและชายชะกันจะล้มลงทีเดียว 31절 ข้อที่ 31 นะครับ 오직 여호와를 앙망하는 자는 새 힘을 얻으리라. แต่เขาทั้งหลายผู้รอคอยพระเจ้าจะเสริมเรี่ยวแรงใหม่ 장정이라도 넘어진답니다. ในนี้บอกว่าต่อให้เป็นชายชะกันก็จะล้มลงครับ 근데 여호와를 바라보는 사람 แต่สำหรับผู้ที่มองไปที่พระเจ้า 넘어졌다 해도 일어나요. ต่อให้ล้มลงก็ลุกขึ้นครับ 누구의 힘에 의해서? โดยกำลังจากไหน 하나님의 힘에 의해서. โดยเรี่ยวแรงจากพระเจ้า 하나님이 그런 힘을 우리에게 주시려고 พระเจ้าต้องการที่จะให้กำลังแบบนี้กับเรา 그런 병을 주고 จึงได้ให้ป่วยแบบเช่นนั้น 그런 어떤 사고를 허락했고 จึงได้อนุญาตให้อุบัติเหตุแบบนั้น 그 하나님이 마음이 가득하니까 เพราะว่าเต็มไปด้วยพระเจ้าในจิต 그 ใจ 어둠이 다 사라지는 ทำให้ 거예요. ความมืดเหล่านั้นหายไปหมด 자, 다시 정리해 봅시다. เราลองมาเรียบเรียงกันใหม่นิดหนึ่งนะครับ 체로키 그 남자들이 พวกผู้ชายในชนเผ่าเชอร์กี้ 깊은 삶 속에 혼자 남아 있다고 생각하니까 พอคิดว่าตัวเองอยู่คนเดียวลำพังในภูเขาลึก 막 바람 소리, ทั้งเสียงลม 나뭇잎 흔들리는 소리 ทั้งเสียงใบไม้ปลิว 얼마나 두려웠습니까? น่ากลัวขนาดไหน 야, 막 적군이 쳐들어온다고 생각하고 คิดว่าศัตรูจะบุกเข้ามา 짐승이 쳐들어온다고 생각했어요. คิดว่าพวกสัตว์จะมาทำร้าย 밤에는 그런 생각에 이끌림을 받았습니다. ตอนกลางคืนก็ได้แต่ถูกลากไปตามความคิดนั้น 근데 새벽이 딱 돼가지고 แต่พอถึงช่วงเช้ามืด 빛이 แล้ว 비쳐버리니까 แล้วแสงเริ่มส่องเข้ามา 야, 나무도 보이고 เริ่มเห็นต้นไม้ 숲도 보이고 เห็นป่าอยู่ตรงหน้า 또 정확히 본 건 누구예요? แล้วก็เห็นอะไรอยู่ตรงหน้าด้วย 아버지가 밤새 자기를 지켜준 거예요. เห็นคุณพ่อที่อยู่ตรงหน้าครับ เฝ้าเขามาตลอดทั้งคืน 그 아버지를 만났을 때 เมื่อได้เห็นคุณพ่อตอนนั้น 어떤 새로운 힘이 생겨가지고 ก็มีเรี่ยวแรงเกิด 그때 ขึ้น 얼마나 แล้ว 행복했겠습니까? ตอนนั้นเขาจะมีความสุขมากขนาดไหน 하나님은 ครับ 우리에게 그런 행복을 주고 싶어 하십니다. พระเจ้าต้องการที่จะให้ความสุขแบบนี้กับเรา 믿음이라는 것이 바로 그때 생겨지는 สิ่งที่เรียกว่า 건데 ความเชื่อนั้นเกิดขึ้นตอนนั้น 이런 밤이 없었다면 ถ้าไม่มีเวลากลางคืนเช่นนี้ 새벽에 햇빛이 비춰지는 어떤 힘을 경험을 못합니다. ก็จะไม่ได้สัมผัสถึงพลังของตอนเช้าวันนั้นที่มีพลังขนาดไหน 하나님의 사랑이 바로 이런 때 나타납니다. ซึ่งความรักของพระเจ้าเนี่ยมันจะปรากฏแจ้งแบบนั้น 깊은 밤에 ในช่วงเวลากลางคืน 하나님이 그와 함께 있었습니다. ตอนนั้นพระเจ้าก็อยู่ด้วย 근데 자기 눈에 안 보이니까 แต่ไม่ได้เห็นด้วยในสายตาของเขา 없다고 생각한 จึง 거죠. คิดว่าไม่มี 아빠가 나를 อ๋อ 버렸어. พ่อทิ้งฉันแล้ว 근데 아버지는요. แต่คุณพ่อ 그 아들을 어두운 밤에 혼자 놓고 산을 내려갈 수 없었습니다. ไม่สามารถปล่อยทิ้งลูกไว้ท่ามกลางความมืดบนภูเขาเพียงลำพังแล้วลงไปข้างล่าง 하나님도 그렇습니다. พระเจ้าก็เช่นเดียวกัน 우리를 혼자 밤 어둠 속에 그냥 내버려 둘 수가 พ 없습니다. ระเจ้าไม่สามารถปล่อยพวกเราทิ้งไว้ในความมืดแบบนั้นลำพังได้ 우리가 생각을 믿고 사단에게 쏘을 걸 알고 พระเจ้าทราบว่าเราจะเชื่อความคิดและถูกมารซาหลอกลว 우리를 ง 버릴 수가 없었던 겁니다. พระเจ้าไม่สามารถปล่อยเราทิ้งเอาไว้เฉย 근데 사단은 우리를 속입니다. แต่มารซากับหลอกพวกเรา 널 버렸어. ทิ้งเธอแล้ว 너와 함께하는 자가 아무도 없어. ไม่มีใครอยู่กับเธอหรอก 그러면서 생각을 แล้ว 믿으니까 ก็เชื่อความคิด 하나님과 더 멀리 가고 있었습니다. ซึ่งทำให้ยิ่งไปไกลห่างจากพระองค์ 사단이 그렇게 우리 인간을 속일 때가 너무나 บ่อย 많아요. ครั้งที่มารซาหลอกมนุษย์เราเช่นนั้น 근데 이런 말씀 앞에 다시 하나님의 사랑을 생각해 แต่ 보면 เมื่อเราลองคิดถึงความรักของพระเจ้าโดยผ่านทางพระคำอีกครั้งหนึ่ง 하나님이 너무 놀라운 거예요. พระเจ้านั้นน่าอัศจรรย์มาก 자, 야곱이 그랬다는 겁니다. ๆยาโคบก็เช่นกันครับ 자, 오늘 다 호세야 다시 เรา 넘어가겠습니다. ลองย้อนกลับไปที่โฮเชยาอีกรอบหนึ่งนะครับ
12장에 보면 ในโฮชยาบทที่12ครับ 3절, 4절 읽겠습니다. จะอ่านข้อที่3และ4นะครับ ข้อที่3และ4นะครับ 12장. บทที่12นะครับในคันของมารดาเขายึดส้นเท้าพี่ชายของเขา และเมื่อเขาเป็นผู้ใหญ่เขาก็สู้กับพระเจ้าเขาสู้กับทูตสวรรค์และมีชัยเขาร้องไห้และขอความเมตตาเขาพบพระเจ้าที่เบ็ดเอลและพระเจ้าตัดสนทนากับเขาที่นั่น 4절을 자세히 보면 ถ้าเราสังเกตข้อ4ให้ดี 야곱이 바다마람에서 20년을 살다가 จะเห็นว่าตอนที่ยาโคบอยู่ที่ปัตตานารามเป็นเวลา20 ปีครับ 다시 고향으로 돌아와야 되는데 แล้วหลังจากนั้นเขาจะต้องกลับมาที่บ้านเกิด 오려고 하니까 에서가 자기를 죽일 것 같은 ระห 두려움. ว่างทางที่จะกลับมาเขาก็มีความกลัวเกิดขึ้น เพราะกลัวว่าเอสาวจะฆ่าเขา 그래서 그 야복강이라는 강을 건너야 되는데 เขาจะต้องข้ามแม่น้ำมาตอนนั้น 못 건너는 거예요. แต่เขาข้ามไม่ได้ครับ 그리고 천사하고 싸우는 거라. แล้วก็ไปปล้ำสู้กับทูตสวรรค์ที่นั่น 당신이 나를 떠나지 마십시오. แล้วก็จับเอาไว้ 나를 อย่าไปจากผมเลย ก็ช่วยปกป้องผมอวยพ 근데 รผม 천사를 ด้วย 천사가 떠나려고 ตอน 하니까 นั้นทูตสวรรค์กำลังจะไป 못 떠나게 막 잡고 있는 ก็พยายาม 거예요. จับรั้งเอาไว้ไม่ให้ไป 그게 4절입니다. นั่นก็คือข้อที่4 천사의 힘을 겨루고 이기고 울며 간구하되 เขาสู้กับทูตสวรรค์และมีชัยเขาร้องไห้และขอความเมตตา 울면서 거렁하. 이제 천사가 떠나면 ถ้าทูตสวรรค์ไป 나는 에서한테 죽을 거야. ฉันคงจะตายด้วยมือของเอซาว 그 แน่ๆเล 생각에 ย 빠져가지고 울고 있어요. เพราะเขาเต็มไปด้วยความคิดแบบนี้แล้วกลัวแล้วได้แต่ร้องไห้ 천사가 떠난다 해도 ต่อให้ทูตสวรรค์จะต้องไป 하나님은 야곱과 함께하고 있었습니다. แต่พระเจ้าก็อยู่ร่วมกับยาโคบด้วย 어떻게 약속해 พระ 줬습니까? เจ้าสัญญากับเขาแบบไหนครับ 자, 창세기 28장에 보면 ในปฐมกาลบทที่ 28 자, 창세기 28장으로 다시 ลองย้อนกลับ 넘어가서 ไปนะครับ ดูที่ปฐมกาลบทที่ 28 ครับ 15절에 보면 ข้อที่ 15 นะครับ 내가 너와 함께 있어 네가 어디를 가든지 너를 지키고 너를 이끌어 이 땅으로 돌아오게 할지며 내가 네게 허락한 일을 다 이루기가 너를 떠나지 아니하리라. เราอยู่กับเจ้าและจะพิทักษ์รักษาเจ้าทุกแห่งหนที่เจ้าไป และจะนำเจ้ากลับมายังดินแดนนี้ เพราะเราจะไม่ทอดทิ้งเจ้า จนกว่าเราจะได้ทำสิ่งซึ่งเราพูดกับเจ้าไว้นั้นแล้ว 네가 어디를 갔다 해도 다시 이걸로 돌아올 거야. ไม่ว่าเจ้าจะไปอยู่ที่ไหนก็ตาม เจ้าจะกลับมายังดินแดนนี้ 네가 어디를 간다 해도 ไม่ว่าเจ้าจะไปอยู่ไหนก็ตาม 내가 너를 떠나지 않을 เราก็ไม่ 거야. จากเจ้าไปไหน 네가 바다람에 가서 20년 동안 나를 멀리 했다 해도 ต่อให้เจ้าไปที่ปัตตานารัมเป็นเวลา 20 ปีห่างไกลออกจากเรา 난 너를 떠나지 แต่ 않아. เราก็ไม่ได้เคยจาก 네가 ไปไหน 결국에는 다시 돌아올 거고. สุดท้ายแล้วยังไงเธอก็กลับมา 너는 지금 생각하기를 천사가 떠나면 너는 죽을 것 같은 생각을 ตอน 하는. นี้เธอคิดเหมือนกับว่าถ้าทูตสวรรค์ไปแล้ว เธอจะต้องตายแน่ๆเลย 이 체로키 남자들은 เหมือนกับพวกผู้ชายในชนเผ่าเชอร์กี 아버지가 자기 곁을 떠나면 ตอนที่คุณพ่อไปจากพวกเขา 죽을 것 같은 생각을 ก็ 합니다. มีความคิดว่าจะต้องตายแน่ 그것처럼 ๆเช่นเดียวกัน 우리 인간들이 그래요. มนุษย์เราก็เป็นเช่นนั้น 천사가 나의 곁을 떠나면 ถ้าว่าทูตสวรรค์ไปจากเรา 죽을 것 같은 생각을 하니까 เราก็คิดว่าเราจะต้องตายแน่ 야곱이 울며 그렇게 고통스러워했습니다. ๆยาโคบก็ได้แต่ร้องไห้และรู้สึกทุกข์ทรมาน 근데 แบบนั้น 그때도 แต่แม้กระทั่งตอนนั้นเอง 하나님이 야곱과 함께하고 พระเจ้าก็ 있었습니다. ทรงอยู่กับยาโคบ 떠나지 ด้วยครับ 않는다고 เพราะพระ 그랬습니다. เจ้าบอกจะไม่ไปจากเขา 다시 얘기하면 พูดอีกครั้งก็คือ 우리가 병들 ตอน 때도 ที่พวกเราป่วยเป็นโรค 우리가 어떤 범죄를 했을 หรือ 때도 ตอนที่เรากระทำความผิดยังไงก็ตาม 성령은 우리를 떠나지 พระ 않습니다. วิญญาณบริสุทธิ์ก็ไม่ได้ไปจากเรา 하나님 우리와 항상 함께 영원히 우리를 พระ 지켜주십니다. เจ้าคอยอยู่กับเราและปกป้องพวกเราเป็นนิด 근데 사람들이 이런 하나님의 말씀 안 믿고 แต่เป็นเพราะว่าคนไม่เชื่อพระคำของพระเจ้า 생각을 เช่นนี้ 믿으니까 และเชื่อความคิด 어둠 속에 들어가지고 ทำให้เข้าไปอยู่ในความมืด 울고 있는 거예요. แล้วร้องไห้อยู่ในนั้น 근데 그때 แต่ตอนนั้นเอง 거기에 하나님이 야곱과 함께 하고 있었습니다. ตรงนั้นเองที่พระเจ้าอยู่กับยาโคบ 자기는 ด้วย 지금 하나님이 버린 곳에 자기가 있다고 생각했는데 เขาคิดว่าเขาอยู่ในที่ที่พระเจ้าได้ทิ้ง 근데 거기에 แต่ณที่นั้น 하나님이 집이었습니다. คือที่ประทับของพระเจ้า 베델이었습니다. คือเบ็ดเอล 그 하나님을 거기서 만난 거예요. เขาได้พบพระเจ้าที่นั่น 자기 생각에는 하나님이 자기를 ใน 버렸다고 ความ 하는 คิดของเขา 그도 ที่นั่นที่เขาคิดว่าพระเจ้าได้ทิ้งเขา 거기에 하나님이 함께하고 แต่ที่นั่นกลับ 있었습니다. มีพระเจ้าประทับอยู่ด้วย 그게 그리스도인입니다.
และนั่นก็คือคริสเตียน 하나님을 볼 수 있는 눈이 띄어지는 มี 거죠. ตาเบิกตาที่จะเห็นพระเจ้า 하나님은 우리에게 이런 눈을 띄워주기 위해서 พระเจ้าต้องการที่จะเบิกตาของเราที่จะเห็นพระเจ้า 이런 병도 주고 บางทีก็ได้ให้ป่วย 뭐 사업도 망하게 บางที 하고 ก็อาจจะล้มเหลวในการงาน 친구에게 버림을 บางที 당하기도 อาจจะถูก 하고 เพื่อนทิ้ง 그럴 때 하나님이 나와 함께하고 있었습니다. แต่ทุกครั้งตอนนั้นพระเจ้าก็อยู่กับเราด้วย 그걸 믿는 믿음을 갖는 거 การที่เราจะมีความเชื่อนี้ 그리스도인이에요. นั่นคือคริสเตียนนั่นเอง 체로키 남자들은요 เหมือนกับชนเผ่าเชอร์คีผู้ชายชนเผ่านั้น 아버지의 사랑을 그때 처음 경험합니다. เขาได้สัมผัสความรักของคุณพ่อเป็นช่วงแรกในตอนนั้น 진짜 이제 남자가 되는 겁니다. แล้วกลายเป็นผู้ชายที่เป็นผู้ใหญ่จริง 우리 그리스도인들도 그렇습니다. ซึ่งเช่นเดียวกับคริสเตียนเราครับ 하나님의 사랑을 언제 알겠습니까? เมื่อไหร่ที่เราจะได้สัมผัสได้รู้จักความ 내가 รักของพระ 실수할 เจ้า 때, ตอนที่เรามีความผิดพลา 내가 ด 병 걸렸을 때, ตอนที่เราป่วย 그때 하나님의 사랑을 더 정확히 볼 수 ตอนนั้นเนี่ย 있습니다. นะครับเราได้เห็นความรักของพระเจ้าจริง 그때 하나님을 찬양하는 거예요. ๆ ตอนนั้นเราจะสามารถสรรเสริญพระเจ้า 그러면서 ได้ 새로운 힘이 생기는 แล้วก็ 겁니다. เกิดกำลังใหม่ได้ 여러분에게도 그런 하나님이 함께하고 계십니다. แล้วพระเจ้าพระองค์นั้นก็อยู่ร่วมกับพวกเรา 그 ทั้งหลายด้วย 하나님을 찬양합니다. จึงขอสรรเสริญพระเจ้า 오늘 말씀 여기까지 วันนี้ขอ 하겠습니다. แบ่งปันพระคำเพียงเท่านี้ค 기도 รับ 한번 드리겠습니다. อธิษฐานร่วมกันครับ 하나님 우리가 생각을 믿을 때가 참 พ 많습니다. ระเจ้าครับบ่อยครั้งที่พวกเราเชื่อความคิด 우리 눈에 하나님이 안 보이면 เพราะในสายตาเราไม่เห็นพระเจ้า 버렸다고 생각합니다. เราก็คิดว่าเรารู้สึกกลัว 그런 하나님 우리와 가까이 계셨습니다. แต่ที่จริงแล้วพระเจ้าอยู่ใกล้พวกเรา 이 체로키 부족들은 자기가 깊은 산 속에 있을 때 아버지가 자기를 버렸다고 생각합니다. เหมือนกับชนเผ่าเชอร์กีที่เขาอยู่ในภูเขาป่าลึก ตอนนั้นคิดว่าคุณพ่อได้ทิ้งเขาแล้ว 그러나 아버지는 밤 잠을 못 자면서 지켜줬습니다. แต่ที่จริงแล้วคุณพ่อคอยเฝ้าอยู่ตรงนั้นตลอดเวลาโดยไม่หลับไม่นอน 하나님도 그렇습니다. พระเจ้าก็เช่นเดียวกัน 하나님이 우리와 영원토록 함께 하신다고 했고 พระเจ้าตรัสบอกว่าจะอยู่กับพวกเราตลอดเป็นนิจ 우리를 사랑하는 그분은 우리를 지켜주시고 졸지도 않고 주무시지도 않는다고 พระคัมภ์ 했습니다. บอกว่าพระเจ้าผู้ทรงรักเราทั้งหลายพระองค์ไม่ได้หลับหรือเคลิ้มไป ไม่ได้นิทราเลย แล้วคอยเฝ้าดูแลอารักขาเรา 그 하나님이 우리 속에 놀랍게 역사하는 것을 봅니다. พวกเราได้เห็นพระองค์ผู้ทรงทำงานในพวกเราอย่างน่าสัศจร 그 รย์ 하나님을 จึงขอ 찬양합니다. สรรเสริญพระเจ้า 오늘 우리에게 이런 말씀을 주신 걸 ขอบคุณที่ 감사합니다. พระองค์ทรงให้พระคำกับเราในวันนี้ 예수님의 이름으로 기도했습니다. อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์